มีอะไรกันเสียงดังเหรอลูกสาวของเจ้าลืมเจ้าไปนานแล้วเชิญเฮาหยงและคงไม่กลับมาอีกอย่าแกล้งตายบรีฟมากับข้าที่ศาลบัตบุรุษเดี๋ยวนี้วันนี้ไม่มีใครขาดได้โดยเฉพาะเจ้าการประชุมขอจบลงเพียงเท่านี้มีอีกเรื่องหนึ่งนี่โจจูหลับเป็นยังไงโจจูทำไมเจ้าไม่พูดอะไรเลยเจ้าไม่มีลูกชายตระกูลของเจ้าจะสิ้นสุดลงดังนั้นบ้านของเจ้าหลังนั้นเจ้าควรรีบโอนให้หลานชายคนโตของเจ้าฉันมีลูกสาวนะคุณพูดได้ยังไงว่าตระกูลฉันจะสิ้นสุดลงนั่นเป็นแค่เด็กผู้หญิงที่เจ้าเก็บมาเลี้ยงนางไม่ใช่สายเลือดตระกูลฉันของเราไม่บ้านหลังนั้นเป็นบ้านเพียงหลังเดียวของลูกสาวฉันถ้าคุณเอาไปลูกสาวของฉันก็จะไม่มีบ้านไม่คุณเอาไปไม่ได้เจ้าหมายความว่าอย่างไรบ้านของลูกสาวเจ้าที่เจ้าอาศัยอยู่ตอนนี้นั่นคือบ้านของยาข้าเมื่อยาข้าเสียชีวิตบ้านหลังนั้นก็ตกเป็นของข้าพวกเราแค่ให้เจ้าอยู่ต่ออีกไม่กี่ปีเพราะพวกเราสงสารเจ้าบ้านหลังนั้นแม่ทิ้งไว้ให้ฉันจะจัดการกับมันยังไงมันควรจะเป็นเรื่องของฉันเองเจ้าไม่มีภรรยาแถมยังเก็บสัตว์ตัวน้อยมาเลี้ยงแถมยังเป็นผู้หญิงอีกแม้ว่าน่าจะเป็นลูกท้ายๆของเจ้านางก็ยังไม่สามารถสืบทอดสายเลือดได้ถูกต้องแล้วถูกต้องตามกฎของบรรพบุรุษของเราไม่ต้องพูดถึงบ้านที่ดินแหล่งเงินออกทั้งหมดนี้ทั้งหมดควรถูกโอนให้หลานชายของเจ้าเข้าใจหรือไม่นี่มันไม่สมเหตุสมผลเลยความอดทนอยู่มี3ประการและการไม่มีทายาททรัพย์สินคือประการที่ร้ายแรงที่สุดเจ้าไม่มีลูกชายดังนั้นทรัพย์สินของเจ้าก็ควรตกเป็นของลูกชายข้าโดยธรรมชาตินี่เป็นกฎมาตั้งแต่สมัยโบราณทุกคนว่าจริงไหมใช่แล้วถูกต้องใช่ทุกเพลงน้ำดีไม่ควรไหลลงสู่ไรนาของคุณนอที่ดินที่บรรพบุรุษของเราสืบทอดมาจะยกให้คุณเน่าได้อย่างไรลูกสาวคนนี้ในที่สุดก็จะต้องไปเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวอื่นคุณยกบ้านหลังนั้นให้ไปเลยดีกว่าให้หลานชายของคุณบางทีในอนาคตเขาอาจจะดูแลคุณในวัยชราก็ได้ถูกต้องเลยหลังจากที่เจ้ามอบบ้านให้เขาแล้วเจ้าก็ไปยืมสายอินเทอร์เน็ตได้เลยใช่ของไร้ค่าทั้งหมดในบ้านของเจ้าเศษเหล็กทั้งหมดนั้นขายทิ้งให้หมดถึงแม้จะขายได้ไม่เท่าไหร่ก็เอาให้ลูกชายข้าให้เขาในอนาคตดูแลเจ้าในยามแก่เฒ่าถูกต้องแล้วอี้จงคุณกำลังพยายามยึดทรัพย์สินของครอบครัวที่ไม่มีทายาทชายอย่าพูดเรื่องไม่ดีแบบนั้นเลยทุกคนตรงนี้พวกเราทุกคนทำเพื่อประโยชน์ของแกเองนะเพื่อที่ในอนาคตแกจะได้มีความมั่นคงบ้างไม่ใช่เหรอฉันไม่ต้องการให้คุณมาเลี้ยงดูฉันบ้านหลังนี้คือหลักประกันของฉันและลูกสาวยังจะพูดถึงลูกสาวของเจ้าอีกหรือนางไปอยู่ต่างประเทศมา5 ปีแล้วไม่เคยส่งข่าวเลยสักคำนางคงลืมเจ้าพูดเป็นพ่อไปนานแล้วลูกสาวของฉันไม่น่าจะเจ้าไม่รู้จักเหตุผลเลยหรือไงลูกชายรีบประทับลายนิ้วมือลงไปสิไม่ฉันไม่ทำไม่ฉันกำลังรอคอยลูกสาวของฉันรีบมอบบ้านให้ข้าเดี๋ยวนี้ลูกสาวของฉันจะกลับมาโจชิฮิลูกสาวของเจ้าตอนนี้นางกลับมาไม่ได้จริงๆหูเต๋อชน้องชายของเฉินเซิ่งหนานชาวบ้านทุกคนมากันหมดแล้วไม่ได้เจอกันนานเลยครับท่านลุงเมื่อไม่นานมานี้ข้าไปทำธุรกิจที่สหรัฐอเมริกาข้าบังเอิญเจอเข้ากับลูกสาวของท่านนางแต่งตัวเปิดเพลงมากตอนนั้นนางพูดกับข้าว่าอย่างนี้นางบอกว่าการเล่นเกมเพื่อสร้างความบันเทิงให้คนอื่นไม่ใช่เรื่องน่าอายการมีพ่อแบบเขาที่พิการและโง่เขลานั่นแหละคือสิ่งที่น่าอายอย่างแท้จริงลูกสาวของฉันไม่น่าจะทำเรื่องแบบนั้นคุณกำลังโกหกฉันเอาล่ะพรุ่งนี้ประธานของบริษัทอันฟาคุจะมาตรวจสอบที่นี่ไม่มีใครสนใจลูกสาวตัวน้อยที่ไร้ค่าของเจ้าหรอผู้ใหญ่บ้านครอบครัวนี้เป็นครัวเรือนที่มีปัญหาวันนี้ถ้าเราไม่แก้ปัญหาเรื่องบ้านหลังนี้พรุ่งนี้ถ้าประธานอันฟามาถึงบางที่เขาอาจจะได้ยินข่าวหรือพวกนี้แล้วถ้าครอบครัวเราไม่ได้ข้าจะเทการด้วยถอนละใช่ไหมไม่ใช่หรือใช่เลยผู้ใหญ่บ้านผมขอเสนอว่าทำไมเราไม่ไล่HOCคนนี้ออกไปซะจากหมู่บ้านตระกูลฉันดีละว่าไงใช่ไล่มันออกไปอย่ามาขัดขวางชาวบ้านไม่ให้รวยใช่ออกไปไล่มันออกไปจะมาดูถูกลูกสาวของฉันไม่ได้ไม่จบไม่สิ้นสักทีพอแล้วเจ้ายังไม่อภัยพออีกหรือผู้ใหญ่บ้านฉันขอร้องคุณได้โปรดผ่อนปรนด้วยเพื่อลูกสาวของฉันให้เธอได้มีบ้านอยู่เถอะนี่คือที่ดินของบรรพบุรุษของเรา
เป็นไปไม่ได้ที่จะยกให้คนนอกยิ่งเป็นไปไม่ได้ที่จะยกให้คนที่ไม่เคยกลับบ้านเลยและยังไอแล้วเป็นอยู่ไอรู้ว่าเป็นอยู่อีจงถ้าลูกสาวของลุงวงใหญ่ลงที่เป็นท่อแล้วเธออยู่ไหนล่ะให้เธอกลับมาเดี๋ยวนี้เลยลูกสาวของมันใช้ชีวิตสุขสบายและประสบความสำเร็จทำไมเธอจะต้องกลับมายอมรับพ่อที่ไร้ประโยชน์คนนี้ด้วยล่ะใช่ไหมล่ะผู้สอบได้คะแนนสูงสุดกลายเป็นสัตว์ตัวน้อยตอนที่เธอสอบผ่านเมื่อก่อนฉันเตือนแกแล้วแต่แกไม่เชื่อมันผ่านมาหลายปีแล้วเธอไม่กลับมาอีกแล้วนั่นก็แค่พิมพ์ลายนิ้วมือลงไปอย่างเชื่อฟังเซนซี่ ฉันอยากรอให้ลูกสาวของฉันกลับมาเซนซี่ ฉันไม่ยอมเซนซี่ พ่อขนูกลับมาแล้ว พ่อปล่อยนะพ่อเป็นอะไรไปคะลุกขึ้นเร็วเข้าเชนเซินนานคุณคือใครหนูชื่อเซิงหนานหนูกลับมาแล้วเซิงหนานลูกกลับมาแล้วฉันรู้แล้วฉันบอกคุณแล้วว่าลูกสาวของฉันจะต้องกลับมาแน่นอนไอสัตว์ตัวน้อยนี่แกกล้าดียังไงมาโผล่หน้ามาที่นี่ไอสัตว์ตัวน้อยนี่ที่นำความอับอายมาสู่หมู่บ้านของเรารีบออกไปจากที่นี่ซะออกไปคุณไปก่อนยังไม่ต้องกลับมาพ่อทำไมคะไปก่อนเลยพ่อหมู่บ้านตระกูลเฉินของเราไม่ต้องรับแกไอสัตว์ตัวน้อยนี่พายแกของแกไปด้วยแล้วรีบออกไปซะไปให้ไกลที่สุดเท่าที่จะทำได้พ่อไม่ได้เขียนตอบกลับมาหาหนูเหรอคะว่าพ่อสบายดีทำไมพ่อถึงกลายเป็นแบบนี้ไปได้แกไอสัตว์ตัวน้อยแกกล้าพูดแบบนั้นได้ยังไงแกเข้าหาว่าที่สหรัฐอเมริกาได้แต่แกก็แค่รับใช้ชาวต่างชาติในฐานะสัตว์ตัวน้อยไม่ใช่หรือแกทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงโดยสิ้นเชิงหมู่บ้านตระกูลเฉินของเราแต่ถึงอย่างนั้นฉันยังไม่เห็นแกส่งเงินให้พ่อแกเลยแม้แต่สตางค์เดียวพ่อไม่ได้เขียนตอบกลับมาเหรอคะว่าพ่อได้รับเงินแล้วฉันได้รับแล้วพ่อได้รับแล้วแกได้รับอะไรถ้าหล่อนส่งเงินให้แกจริงๆแล้วแกจะยังใช้เวลาทั้งวันคุยถังขยะและเก็บขยะและแม้แต่ซาลาเปาลูกเดียวยังไม่มีกินหยุดปกป้องสัตว์ตัวน้อยนี่หล่อนมันไร้ประโยชน์และใจร้ายพ่อหนูขอโทษค่ะหนูไม่รู้พ่อต้องทนทุกข์ทรมานมากเหลือเกินลูกสาวอย่าร้องไห้ลูกสาวแค่พ่อเห็นลูกไปได้ดีที่นั่นพ่อก็พอใจแล้วไอ้คนพิการนี่ไอ้สัตว์ตัวน้อยนี่แกกำลังแสดงละครตบตาอะไรอยู่ที่นี่ผู้ใหญ่บ้านรีบไล่พวกมันทั้งคู่ออกไปซะไม่อย่างนั้นถ้าคุณข้างบนดูเขามันจะช่วยให้เราพ้นจากปัญหามากมายพรุ่งนี้ประธานกุมันฟ้าจะมาที่นี่ถ้าพวกเขามาเห็นท่าแบบนี้ของเราหมู่บ้านตระกูลเฉินของเราจะไปคายหน้าขนาดไหนเร็วเข้าคิดที่โจซีออกไปซะรีบทำให้เขาออกไปนำบันทึกบรรพบุรุษออกมาพอได้แล้วพ่อของฉันเป็นคนเคารพกฎหมายและใช้ชีวิตอย่างสงบมาตลอดและมีเมตตาต่อผู้อื่นทำไมพวกคุณถึงต้องรังแกพ่อของฉันแบบนี้เส้นนานแกคิดว่าใครจะกล้ารังแกพ่อที่ไร้ประโยชน์ของแกใช่ไหมดูมันเองสิสภาพกันตายของมันวันนี้ฉันต้องให้ฉันตบมันฉันก็ยังรู้สึกว่ามือสกปรกลูกสาวโทษลูกสาวพ่อหนูบอกแล้วว่าเมื่อหนูกลับมาหลังจากเรียนจบลูกสาวของพ่อจะตอบแทนบุญคุณที่พ่อเลี้ยงดูหนูมาตอนนี้ลูกสาวของพ่อกลับมาแล้วหนูจะไม่ยอมให้ใครมารังแกพ่อเด็ดขาดแกกำลังคู่ใครอยู่ที่นี่อย่าคิดว่าฉันไม่รู้แกแค่รู้เรื่องการอยู่ตอนนี้แล้วอยากกลับมาเอาส่วนแบ่งเงินใช่ไหมอยู่แสดงความกตัญญูจอมที่นี่ซะฉันเสียใจจริงๆถ้ารู้ก่อนหน้านี้ว่ามันจะกลายเป็นแบบนี้ในวันนี้ฉันคงไม่เอาพื้นที่รื้อถอนไปไว้ที่หมู่บ้านตระกูลเฉินเพื่อตอบสนองพวกคุณความโลภของคนพวกนี้ทำให้พ่อของฉันต้องเดือดร้อนทางอ้อม
เรื่องการรื้อถอนในหมู่บ้านของเรานี้แกเป็นคนตัดสินใจแกรู้ไหมว่านี่เป็นโครงการของใครหนึ่งใน3 อันดับแรกของเราทุกมันฟ้าแกรู้จักใช่ไหมแกเป็นใครมาพูดจาเหลวไหลอะไรที่นี่แกทำอะไรอยู่ ดิฉันคือประธานกลุ่มบริษัทอันฟา ข้าฉันอ่อนแรงไปหมดถ้าแกเป็นประธานหญิงฉันก็เป็นประธานาธิบดีสหรัฐแล้วประธานหญิงแกไปต่างประเทศแล้วกลับมามือเปล่า นี่ท่านประธาน คุณบอกว่าคุณกลับบ้าน แต่กลับไม่นำของขวัญอะไรกลับมาเลย แล้วยังพูดถึงเรื่องความกตัญญูต่อพ่อของคุณอีกฉันว่ามันก็แค่ลมปากเท่านั้นแหละ ถูกต้องเลย หุบปาก ใครกัน ท่านประธานเชิญทำไมจะไม่ได้ล่ะท่านประธานของกลุ่มบริษัทอันฟาลูกสาวของคุณเฉินเซิ่งหนานที่จากบ้านไป5 ปีและรู้สึกละอายต่อบิดาเฉินหงหมิงสำหรับพระคุณที่เลี้ยงดูมาขอถวายแด่บิดาเฉินหงหมิงเป็นพิเศษเหล้าเหมาไทยอายุ20 ปี2 ลังส่งผู้เขาอายุ100 ปี10 กล่องกาน้ำชาจือซาชันเลิศ1 ใบและชาอูอีต้าหงเผาอีก2 เหล่ง นี่คือมอลไทย20 ปีและบ้านในเมืองหลวงเป็นวิลล่าทั้งหมดนี้ต้องราคาเท่าไหร่กันเนี่ยทั้งชีวิตของครอบครัวฉันยังหาเงินได้ไม่ถึงเศษเสี้ยวของสิ่งนี้เลย ลูกสาว ลูกไม่ได้ไปเรียนต่อต่างประเทศเหรอลูกเอาเงินมากมายขนาดนี้มาจากไหน ลูกไม่น่าจะ พ่อ ลูกสาวของพ่อไม่เคยทำสิ่งใดที่ขัดต่อมโนธรรม ฉันเชื่อลูก ลูกคือลูกสาวของพ่อ พ่อเชื่อทุกอย่างที่ลูกสาวพ่อพูด ฉันไม่เชื่อหรอกตาหงเผาถ้าห่วยๆแบบนี้มีอยู่ทุกที่ตามท้องถนน10 หยวนต่อชิ้นให้ฟรีฉันก็ไม่เอามอลไทยกับวิลล่านี้มันจะเป็นของจริงได้ยังไงฉันก็ไม่เชื่อเหมือนกันชาประเภทนี้แม้แต่พ่อค้าของโนบันฉันยังขายของดีกว่านี้อีก มีตาแต่ไร้แววนี่ไม่ใช่ชาต้าหงเผาธรรมดาแต่ผลิตจากภูเขาอูอีจากต้นชาต้ามงเผาแม่ผลิตได้เพียงปีละ4 เหรียญเท่านั้นมูลค่าตลาดรวมสูงถึง400 ล้านแล้วคุณยังมาทำลายมันแบบนี้อีก400 ล้านเหรอนั่นก็ฉันเพิ่งเสียเงินไป100 ล้านเหรอไอ้ขี้โม้เลยผู้ใหญ่บ้านไม่ได้เด็ดขาดคุณบอกว่าคุณได้แล้วทำธุรกิจจากกับครึ่งชีวิตแล้วใช่ไหมอย่าให้ชาคุณภาพต่ำแบบนี้มาทำลายจมูกของคุณเลยตาหงเผาไม่ว่าจะเป็นสีกลิ่นหอมหรือรูปร่างและขนาดนี่คือชาตาหงเผาต้นแม่ของแพทย์นี่คือตาหงเผาต้นแม่จริงๆหรือผู้ใหญ่บ้านท่านแกแล้วหรือไงนี่จะเป็นตาหงเผาไปได้อย่างไรเธอรู้อะไรบ้าง30 ปีก่อนข้าเคยเข้าร่วมงานแสดงชาโลกมีเพียง10 กรัมเท่านั้นที่จะแสดงที่นั่นและข้าจะจดจำกลิ่นหอมนั้นไปตลอดชีวิตมันเป็นของแท้จริงๆได้ยังไงเป็นไปไม่ได้ชาตาหงเผาต้นแม่ผลิตได้เพียงปีละ8 เหรียญเท่านั้นไม่ใช่สิ่งที่เจ้าจะซื้อได้ด้วยเงินเท่านั้นแม่หนูจะได้มันมาได้อย่างไรนี่เป็นของขวัญจากเพื่อนของฉันที่รู้ว่าฉันจะกลับบ้านพวกเขาส่งมาให้พ่อโดยเฉพาะชาวบ้านทุกท่านหมู่บ้านตระกูลเฉินของเราเนินเขาด้านหลังพวกเราเหมาะเป็นพิเศษสำหรับการปลูกชาคาเมเลียในอนาคตเราสามารถผ่านการเชื่อมโยงของเพื่อนฉันแนะนำชา2 ชนิดเพื่อเปลี่ยนหมู่บ้านของเราให้เป็นหมู่บ้านชาชั้น 1ทั่วประเทศบรรลุความเจริญรุ่งเรืองสำหรับทุกครัวเรือนดีมากเจ้าคิดมาอย่างดีแล้วเจ้าไปต่างประเทศแต่ไม่ลืมบ้านเกิดเจ้าคือความภาคภูมิใจของหมู่บ้านตระกูลเฉินของเราเด็กคนนี้แม้จะร่ำรวยแล้วเธอก็ไม่เคยลืมรักแนวของตัวเองแถมยังนำพาพวกเราให้ร่ำรวยไปด้วยกันอีกช่างมีเหตุผลเสียจริงพวกเจ้ากำลังทำอะไรกันนี่คือหมู่บ้านตระกูลเฉินของเรารักฐานของการพัฒนาของเราผู้ใหญ่บ้านเธออยู่ที่สหรัฐอเมริกาเป็นเมียนายฝรั่งเธอเอาเงินเป็น100 ล้านมาจากไหนมาซื้อชาเนี่ยนะจริงหรือคนโกหกเป็นตอนแบบนี้คุณจะเชื่อเธอได้ยังไงเธอแค่อยากจะยึดภูเขาหลังหมู่บ้านของเรายักษ์กว่าท่วมทั้งที่ดินและทรัพย์สินแล้วเอาไปเป็นของตัวเองทั้งหมดเป็นอย่างนั้นหรือแกนี่นะทำไมใจร้ายได้ถึงขนาดนี้ฉันเกือบจะถูกคุณหลอกแล้วใช่เลยทุกคนอย่าไปเชื่อพวกเขาฉันอยากจะต้องการอะไรอยากจะยึดของหมู่บ้านตระกูลเฉินของเราที่ดินที่สืบทอดกันมาหลายชั่วอายุคนใช่ไหมล่ะไอ้สารเลือกคนนั้นนี่คือสิ่งที่เจ้าต้องการใช่ไหมเจ้าแค่ลบมาที่ดินของบรรพบุรุษของเราหมู่บ้านตระกูลเฉินของเราจะผลิตเจ้าคนออกเป็นอยู่ผู้คุมโยนมันออกไป
พวกคุณเข้าใจผิดกันหมดแล้ว แม้แต่ตอนนี้เจ้าก็ยังปกป้องลูกสาวกันอยู่คนนี้เจ้าทำให้บรรพบุรุษของเราไป ลูกสาวพ่อไม่ได้ตั้งใจอย่างนั้น ได้โปรดอย่าทำให้ลูกสาวพ่อลำบากเลย คุกเข่าลงเดี๋ยวนี้ คุกเข่าคุกเข่าคุกเข่า คุกเขาคุกเขาคุกเขา คุกเข่าคุกเข่าคุกเข่า เอาล่ะ พ่อจะคุกเข่า พ่อจะคุกเข่า พ่อ เดิมทีฉันคิดถึงความผูกพันในหมู่บ้านของเรา อยากช่วยเหลือทุกคนสักนิดหนึ่ง ตอนนี้ดูเหมือนว่า ฉันคิดผิดไปแล้ว ตอบแทนความเมตตาด้วยความอาฆาต และความเมตตาควรถูกตอบแทนด้วยอะไร พวกคุณไม่คู่ควร แจ้งทุกคน แผนการรื้อถอนถูกยกเลิก การขยายโรงเรียน จะหาที่ตั้งอื่น ครับเข้าใจแล้วท่านประธานยิงของเราได้เป็นใจชู้ข่าวแล้ว หวังเทียนไหลผู้อำนวยการสาขาของอัลฟากรุ๊ป สถานที่ก่อสร้างโรงเรียนจะถูกเลิกใหม่ในวันอื่นรวบรวมบุคลากรที่รับผิดชอบทั้งหมดสำหรับโครงการนี้และเดินทางไปยังหมู่บ้านตะคุมชนแสดงต่อไปคุณคงไม่รู้ว่าประธานของอันฟากรุ๊ปจะมาพรุ่งนี้ไม่ใช่หรือตัวใช่ท่านผู้อำนวยการทำไมท่านถึงมาอยู่ที่นี่พ่อของเธอกับฉันเพิ่งดื่มกันนิดหน่อย เจ้าไห่ตรงหัวหน้าฝ่ายประชาสัมพันธ์ แล้วเขาบังเอิญถ่ายมาดู ท่านผู้อำนวยการเจ้าท่านมาได้จังหวะพอดีเลย ขอผมรายงานท่านครับ หมู่บ้านของเราได้สร้างคนดังคนสำคัญขึ้นมาแล้ว ใครนะ โปรดดูนี่ ประธานบริษัทอันฟ้าคุกคนนี้ ท่านผู้บริหารระดับสูงเช่นท่าน ต้องรู้จักหล่อนแน่ๆใช่ไหมครับ เธอไม่ได้ไปเรียนต่อต่างประเทศหรือ หล่อนยังเป็นนักเรียนดีเด่นด้วย แต่นั่นก็ไม่ได้หยุดหล่อนจากการขายตัวในต่างประเทศ เธออ้างว่าเป็นท่านประธานหญิงหรือไรทุกคนดูดีว่าประธานของอันฟากรุ๊ปเป็นเจ้าที่อินพรทะเลผู้รักชาติสบีหุยกัวแล้วเธอยังปลายแอบอ้างเป็นเขาอีกหรือเธอคิดจะทำร้ายหมู่บ้านของเราหรือเกิดอะไรขึ้นสันนานท่านผู้อำนวยการเจ้าเปิดโปงเธอแล้วจะมีอะไรให้พูดอีกรีบให้พ่อของเธอพิมพ์ลายนิ้วมือซะแล้วเข้าไปซะ บ้านหลังนี้เป็นของพ่อฉัน ฉันอยากจะดูว่าวันนี้ใครจะกล้ามาแย่งไป เอาละพี่น้องไปกันเลย พวกคุณกำลังเหยียบย่ำขีดจำกัดของกฎหมาย พอได้แล้วเจ้าได้คิดมาหรือยังเจ้ามีสิทธิ์อะไรมาพูดเรื่องไร้สาระที่นี่ถ้าเจ้าพูดอีกคำเดียวกฎของตระกูลจะถูกบังคับใช้ อะไรนะหมู่บ้านตระกูลฉันจะไม่ถูกรื้อถอนอันฟากรุ๊ปได้เป็นใจชู้ข่าวอีกครั้งแล้วส่วนเรื่องสถานที่ขยายโรงเรียนจะมีการหารือกันต่างหากท่านผู้อำนวยการเจ้า ท่านผู้อำนวยการเจ้า จะไม่ถูกรื้อถอนโดยครับทำไมล่ะพองแจ็คสั่งซื้อรถ BMW จากซูนเมื่อวานนี้เอง ลูกชายของฉันกำลังจะแต่งงาน และเรากำลังรอการรื้อถอนอยู่ทำไมจู่ต่อถึงไม่ถูกรื้อถอนแล้วล่ะ แบบนี้ไม่ได้นะ ลูกชายของฉันยังคงหวังพึ่งโอกาสนี้ เพื่อที่จะได้ที่อันฟ้ากรุ๊ปต่อหน้าท่านประธานสร้างความประทับใจ แล้วนี่ทำไมถึงยังไม่ถูกรื้อถอน ต้องมีใครบางคนทำให้เจ้านายใหญ่ไม่พอใจแน่ๆฉันรู้แล้ว มันต้องเป็นเพราะว่าแกไปขายตัวที่สหรัฐอเมริกาและนำความอับอายมาสู่หมู่บ้านตระกูลเซินของเราตอนนี้ดูสิว่าเกิดอะไรขึ้นเจ้านายใหญ่ของอันฟ้ารู้เรื่องเข้านั่นคือเหตุผลที่หมู่บ้านของเรายังไม่ถูกรื้อถอนใช่ไหมล่ะ พวกคุณเอาแต่โทษคนอื่นเมื่อสิ่งต่างๆผิดพลาดทำไมพวกคุณไม่คิดถึงปัญหาของตัวเองบ้างแกในสายตาของพวกคุณพ่อของฉันยากจนและสมควรถูกรังแกพวกคุณไม่เคยคิดเลยหรือว่าสักวันหนึ่งพวกคุณจะถูกคนอื่นรังแกบ้าง แกหุบปากซะ พวกคุณนั่นแหละที่ควรจะหุบปากครั้งนี้ฉันกลับมาแล้วด้วยจิตสำนึกที่บริสุทธิ์ส่วนพวกคุณเดิมทีฉันไม่ได้ตั้งใจที่จะมาสสางบัญชีกับพวกคุณแต่ตอนนี้ฉันเปลี่ยนใจแล้วความแค้นและความบาดหมางทั้งหมดจะถูกสสางให้สิ้นซากพวกคุณไม่เพียงแต่จะไม่ได้รับผลประโยชน์จากการรื้อถอนแต่ยังต้องจ่ายราคาเพราะสิ่งชั่วร้ายที่พวกคุณได้ทำไว้ ลูกปล่อยมันไปเถอะไม่ใช่ความผิดของพวกเขาซะทั้งหมดหรอกพ่อก็ผิดเหมือนกันพ่อคะลูกสาวของพ่อรู้ว่าหนูกำลังทำอะไรและรู้ขีดจำกัดของหนูนี่คือสิ่งที่พวกคุณได้ทำทั้งหมดกับพ่อและลูกสาวของเราตลอดหลายปีที่ผ่านมาบางคนก็แสดงความเมตตาต่อพวกเราแต่คนส่วนใหญ่ขณะที่คนส่วนใหญ่เป็นศัตรูของเราวันนี้ไม่ว่าจะเป็นความเมตตาหรือความอาฆาตทุกสิ่งจะถูกตอบแทนเชิญมิงซานหมอประจำหมู่บ้านหนูทำอะไรนะ ลุงหมิงซานพ่อของฉันบอกว่าตอนที่เขาเจอฉันครั้งแรกลุงไม่รับเงินแม้แต่แดงเดียว
และช่วยชีวิตฉันไว้ ตอนที่พ่อของฉันล้มป่วยจากพิษสุรา ลุงก็เป็นคนช่วยชีวิตเขาไว้เช่นกัน ต่อมาสุขภาพของพ่อฉันก็ไม่ค่อยดีมาตลอด ลุงรักษาเขาให้ฟรีเสมอ และสั่งยาที่ดีที่สุด แต่คิดเงินน้อยที่สุด พ่อของเธอไม่สบายฉันก็เลยช่วยเท่าที่ทำได้ไม่มีอะไรหรอก พ่อของฉันไม่เคยลืมความเมตตาอันยิ่งใหญ่ของลุงเลย และฉันก็จะไม่ลืมเช่นกัน แค่พูดไม่กี่คำเองใครๆก็ทำได้ไม่ใช่หรือใช่เลย ลุงหมิงซานหัวใจของป้าไม่ค่อยดี เธอต้องเข้ารับการผ่าตัด ฉันหา ทีมแพทย์ที่ดีที่สุดในต่างประเทศ เพื่อทำการผ่าตัดให้เธอแล้ว ซึ่งรวมถึงการดูแลหลังการผ่าตัด และค่ารักษาพยาบาลประมาณ2 ล้าน ทั้งหมดนี้ฉันจะรับผิดชอบเอง นอกจากนี้ ฉันซื้ออพาร์ตเมนต์2 ห้องนอน ใกล้โรงพยาบาล ให้ลุงกับป้าได้พักฟื้น นั่นเยอะขนาดนี้อาการของลูกสะใภ้ของท่านผมได้ยินเรื่องทั้งหมดแล้วมีแต่สหรัฐอเมริกาเท่านั้นที่รักษาได้เด็กคนนี้เธอไปหาเส้นสายพวกนี้มาจากไหน เงินนี่ของจริงหรือของปลอม แล้วอพาร์ตเมนต์ล่ะ เธอก็แค่คนคนหนึ่งที่ไปขายตัวอยู่ต่างประเทศเธอจะมีเส้นสายแบบนั้นได้ยังไงคุณจะเชื่อคำพูดของเธอได้ยังไงยาที่ฉันให้พ่อของเธอไปมันไม่ได้มีราคาอะไรมากหรอกนี่ผมรับไว้ไม่ได้ หยดน้ำใจเพียงน้อยนิดควรตอบแทนด้วยทานน้ำใจที่หลั่งไหล ลุงสมควรได้รับสิ่งนี้ ป้าหงปิง ตอนที่ฉันยังเด็กมาก พ่อของฉันถูกเจ้าของซูเปอร์มาร์เก็ตหลอก ให้ซื้อนมผงหมู ตอนนั้นป้าทนเห็นไม่ได้ และทุกวันป้าก็นำนมชามใหญ่มาให้ฉันดื่ม ป้ายังจำเรื่องนี้ได้ไหมคะ หนู เขารู้ได้ยังไง พ่อของฉันบอกฉันว่า ความเมตตาของป้า ฉันจะไม่มีวันลืมไปตลอดชีวิต ขอบคุณค่ะ ลุกขึ้น เร็วเข้า อพาร์ตเมนต์ที่ป้าซื้อให้ลูกชายของป้าในอำเภอ ใช้เงินเก็บทั้งหมดของป้าไป อพาร์ตเมนต์ว่างมา2 ปีแล้ว และยังไม่ได้ปรับปรุง ฉันหาทีมปรับปรุงที่ดีที่สุดในประเทศ เพื่อเริ่มการปรับปรุงด้วยมาตรฐาน1 ล้านบาท สัญญาซ่อมแซมบ้าน การแต่งงานครั้งนี้กำลังจะล้มแล้วทำไมจู่ๆเรื่องนี้ถึงกลายเป็นลาบลอยไปล้านได้ ซึ่งหนานนี่มันมีค่ามากเกินไป ป้าไม่สามารถรับไว้ได้หรอก ป้าต้องรับมันไว้ นี่คือสิ่งที่ป้าสมควรได้รับ นอกจากนี้ฉันวางแผนที่จะจัดตั้งบริษัทสาขาในเมืองหลวงของมณฑล เราขาดผู้จัดการ สาขาวิชาของลูกชายคุณในมหาวิทยาลัย ตรงกับเกณฑ์การจ้างงานของเรา เงินเดือนประจำปี 500,000 บาท หวังว่าคุณจะไม่รังเกียจ สิ่งที่จำเป็นคือแค่ให้ลูกชายของคุณเซ็นสัญญา ก็สามารถเริ่มได้ทุกเมื่อ สามเดือนพร้อมเป็นทางมาแสดงละครที่นี่เธอซ้อมมาหลายครั้งแล้วใช่ไหมดูจากสิ่งนี้แล้วแม่คะดูเหมือนจะเป็นของจริงนะคะ ป้าหงปิง โปรดอย่ารู้สึกเป็นภาระ ที่ผมกลับมาครั้งนี้ก็เพื่อ ตอบแทนความดีด้วยความดี เด็กน้อยสมัยที่เธอใช้ของฉันจัดงาน100 วันพวกเรายังเชิญพ่อของแกมากินมาดูเลยแกไม่ต้องให้บอลหรืออะไรพวกนั้นหรอกแค่ให้ครอบครัวพวกเราสัก1-2 ล้านก็พอแล้วครอบครัวพวกเราก็จะพอใจหลานสาวอาเป็นน้าของเธอนะนี่ถ้าลูกพี่ลูกน้องของเธอแต่งงานทีหลังบ้านหลังนี้รถแค่นี้ไม่มีอะไรเลย และตอบแทนความแค้นด้วยความแค้น หลานสาวเธอให้คุณนอทั้งบ้านทั้งรถและอื่นๆทำไมพ่อเป็นคนในครอบครัวตัวเองกลายเป็นศัตรูกันไปแล้วหรือไง ครอบครัวตัวเองเหรอ คุณคิดว่าตลอดหลายปีที่ผ่านมานี้ สิ่งที่คุณทำกับพ่อของผม จะไม่มีใครรู้เลยเหรอ แกอย่ามาใส่ร้ายฉันนะฉันทำอะไรผิดแบบนั้นมันไม่ยุติธรรมกับพ่อแกหรือไง 24 ปีที่แล้ว พ่อของผมไปซื้อนมผงที่ซูเปอร์มาร์เก็ตในหมู่บ้าน คุณสมคบคิดกับเจ้าของซูเปอร์มาร์เก็ตเพื่อขายนมผงหมูให้พ่อของผม เรื่องนี้จริงหรือไม่จริง นั่นมันความผิดของใครกันแน่ถ้าจะโทษใครก็ต้องโทษพวกแกที่อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้อีกอย่างการขายพนันนมหมูไม่ใช่เรื่องผิดกฎหมาย การขายนมผงหมูนั้นไม่ผิดกฎหมายแน่นอน แต่การอ้างว่าเป็นนมผงสำหรับทารกต่อสาธารณะและขายในราคาของนมผงสำหรับทารกนั่นคือการฉ้อโกง วันนี้ซูเปอร์มาร์เก็ตนั้นจะถูกปิดผนึกและคุณในฐานะผู้บงการ ก็จะต้องรับผิดชอบด้วย แกจะมาคู่ใครอะไรนะ
เจ้าหน้าที่บังคับใช้กฎหมายจะอำเภอสั่งปิดซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วอย่าแล้วซูเปอร์มาร์เก็ตของฉันต้องปิดถล่มแล้วฉันยังจะโดนปรับอีก300,000 บาทฉันจะไปหาเงิน300,000 บาทนี้มาจากไหนเป็นเพราะแกทั้งหมดแกนั่นแหละที่ยุยงฉันเมื่อตอนนั้นฉันจะฟ้องแกฉันจะแฉแกฉันจะไปอธิบาย หยุดนะ แกต้องการจะทำอะไรฉันเป็นน้าของแกนะ ผมกลับมาครั้งนี้ เพื่อตอบแทนความดีด้วยความดี และตอบแทนความแค้นด้วยความแค้นสิ่งที่คุณติดค้างพ่อของผมยังห่างไกลจากการชดใช้8 ปีที่แล้วพ่อของผมให้คุณยืมเงิน 30,000 บาทและให้คุณยืมบ้านซึ่งคุณก็ยังไม่คืนจนถึงวันนี้ในปีที่3ที่ผมเรียนอยู่ต่างประเทศคุณยึดที่นาของพ่อผมไปเงินทุกบาททุกสตางค์ที่พ่อผมหามาอย่างยากลำบากได้ไปอยู่ในกระเป๋าของคุณได้ไปอยู่ในกระเป๋าของคุณแกไปอยู่ต่างประเทศตั้งหลายปีไม่เคยส่งข่าวมาเลยสักคำใครจะรู้ว่าแกไม่ได้ไปอยู่ที่ไหนแล้วเขาไม่รู้อีกอย่างฉันแค่ช่วยพ่อแกเก็บเงินก้อนนี้ไว้ตัวพ่อแกจะใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายอย่ามาเข้าใจเจตนาที่ผิดๆนะคุณ3 วันให้พ่อผมกินข้าวแค่ชามเดียวในฤดูหนาวเขากลับไม่มีเสื้อผ้าแม้แต่ชิ้นเดียวนี่คือสิ่งที่คุณเรียกว่าดูแลเขาเหรอได้เลยงั้นผมจะรื้อบ้านคุณทุบรถคุณและทำให้คุณต้องใช้ชีวิตแบบนี้ไปอีกหลายปีเป็นไงล่ะนี่มันสังคมที่อยู่ภายใต้กฎหมายแล้วนะแกจะมาทำที่กฎหมายไม่ได้ไม่ต้องห่วงผมไม่เหมือนคุณการศึกษาที่ผมได้รับมาตั้งแต่เด็กห้ามผมเด็ดขาดไม่ให้ทำสิ่งผิดกฎหมายหรือก่อความวุ่นวายแต่ว่าวันนี้เงินที่คุณติดค้างพ่อของผมและบ้านจะต้องได้รับการสะสางให้เรียบร้อยแกนี่มันอวดดีเกินไปแล้วฉันเป็นน้าของแกนะหมู่บ้านตระกูลเฉินของเราไปมีคนอบตันอยู่อย่างแกได้ยังไงไปอยู่ต่างประเทศไม่กี่ปีแกก็คิดว่าตัวเองมีน้ำเค็มติดตัวมาหน่อยแล้วตอนนี้แกก็คิดว่าตัวเองเหนือกว่าคนอื่นแล้วเหรอดูหล่อนสิทำตัวใหญ่โตมองอะไรครอบครัวเราไม่เคยไปยุ่งกับพ่อแกเลยปกติแล้วเวลาเราเจอเขาเราก็หลบไปไกลๆกลัวจะติดโรคของเขาคุณคิดว่าพวกคุณทุกคนบริสุทธิ์เหรอ34 ปีที่แล้วคุณลุงและพวกคุณทุกคนเป็นเพราะคุณเชื่อคำใส่ร้ายของหมอดูต้มตุ๋นและขังน้องสาวของพ่อผมไว้เองกับมือในบ้านจนเธอถูกไฟคลอกตายผ่านมาหลายปีแล้วคุณคิดว่าเรื่องทั้งหมดจะถูกลืมไปแล้วเหรอตอนนั้นพ่อผมอ้อนวอนพวกคุณมากแค่ไหนแต่พวกคุณก็ยังคงตอนที่เธอยังมีชีวิตอยู่เผาป้าของผมทั้งเป็นพวกคุณยังเป็นคนอยู่ไหมแกกำลังพูดถึงได้ตัวสวยนั่นเหรอเขาเท่านั้นนั่นแหละที่ทำให้ทั้งปีคนในหมู่บ้านเจอแต่เรื่องโชคร้ายถ้าน้าไม่ตายแล้วใครจะตายใช่ถ้าหล่อนยังมีชีวิตอยู่นั่นจะทำลายหมู่บ้านของเราทั้งหมู่บ้านหล่อนสมควรตายแล้วเราทำหน้าที่แทนสวรรค์ช่างเป็นการกระทำแทนสวรรค์เสียจริงป้าของผมมีไฟที่ฝ่ามือเลยเป็นตัวซวยและสมควรตายงั้นเหรอแล้วผมล่ะเผาผมด้วยสินี่ฉันซึ่งนานไม่ได้ถูกไฟคลอกตายไปแล้วหรือในเมื่อตอนนั้นทำไมเธอยังมีชีวิตอยู่ได้นี่ต้องเป็นการกลับชาติมาเกิดแน่ๆแล้วเธอก็กลับมาเกิดใหม่ในหมู่บ้านของเราอีกครั้งฉันซึ่งนานไอ้ทองโมแกจงใจรับดาวร้ายแห่งฟ้าคนนี้มาเลี้ยงก็เพราะชีวิตแกไม่ราบรื่นเลยอยากจะทำให้คนทั้งหมู่บ้านของเราต้องตายใช่ไหมลูกสาวของพ่อไม่ใช่ตัวการกินีและก็ไม่ใช่ดาวหายนะด้วยไม่น่าละช่วงนี้ฉันถึงได้เจอแต่เรื่องไม่ดีผลสอบของลูกชายฉันแย่ลงเรื่อยๆ2 ปีที่ผ่านมานี้ฉันโชคร้ายเป็นพิเศษเลยที่แท้หมู่บ้านของเราซ่อนตัวสวยคนนี้ไว้แกตัวสวยชาวบ้านทั้งหลายเดิมทีหมู่บ้านของเรากำลังจะถูกรื้อถอนเพื่อพัฒนาใหม่ทุกคนจะได้ร่ำรวยผลเป็นยังไงทันทีที่หล่อนกลับประเทศการรื้อถอนก็หยุดชะงักถ้าหล่อนไม่ใช่ตัวสวยแล้วหล่อนคืออะไรใช่เลยโมเนาวันนี้แกต้องอธิบายให้ชัดเจนอธิบายอะไรพ่อของผมไม่ผิดป้าของผมยิ่งไม่ผิดถ้าในโลกนี้มีตัวซวยอยู่จริงนั่นก็คือความไม่รู้ของพวกคุณความโลภของพวกคุณและจิตสำนึกที่ดับมอดไปของพวกคุณต่างหากไอ้สัตว์เดรัจฉานคุณกำลังด่าใครสัตว์ร้ายผมเป็นสัตว์ร้ายแล้วพ่อแม่แท้ๆของผมที่ทิ้งผมไว้ในกองไฟและปล่อยให้ผมถูกไฟคลอกพวกเขาเป็นอะไรผมไม่เกลียดพวกเขาผมเกลียดพวกคุณทุกคน24 ปีที่แล้วพ่อของผมรีบวิ่งเข้าไปในกองไฟและช่วยผมไว้เขาเลี้ยงดูผมมาด้วยความยากลำบากอย่างมากเขาไม่เคยทำอะไรที่ผิดต่อพวกคุณแล้วพวกคุณล่ะพวกคุณทำอะไรลงไปบ้างนมผงหมูยึดบ้านแถมพวกคุณยังขโมยเงินที่ผมส่งให้พ่อเป็นค่าอาหารทุกปีสวรรค์เห็นการกระทำของมนุษย์สวรรค์จะไม่ให้อภัยพวกคุณฉันก็ไม่เหมือนกันพอได้แล้วเอาหน้าบังคับบุรุษไอ้สารเลวเจ้ากล้าทำตัวป่าเถื่อนถึงที่นี่เชียวหรือผู้ใหญ่บ้านความผิด3 ประการของพ่อลูกคู่นี้1คือไม่ซื่อสัตย์และเป็นชู้2คือทำให้บรรพบุรุษเสื่อมเสีย3คือหลอกลวงผู้คนฉันขอแสดงว่าพ่อลูกคู่นี้
ควรถูกขับไล่ออกจากหมู่บ้าน พวกเขาไม่สามารถให้อภัยได้ง่าย จับพ่อลูกปีศาจคู่นี้ไว้ ตกลง ๆโจมตี ชาวบ้านพวกคุณเข้าใจผิดกันหมดแล้ว พวกคุณบอกว่าลูกสาวของพ่อจะไม่กลับมา แต่เธอกลับมาแล้ว พวกคุณเรียกลูกสาวของพ่อว่าสัตว์แต่เธอไปอยู่ต่างประเทศมาหลายปี และไม่เคยลืมบ้านเกิดของเธอเลย เธอไม่ใช่ดาวอาภัพอะไรทั้งนั้น เธอเป็นแค่ลูกสาวของพ่อลูกสาวของเฉินหงหมิง ต่อหน้าบรรพบุรุษเจ้าเปล่าหาทั้ง3 คนนี้ เจ้าจะยอมรับหรือไม่ เอาล่ะ พวกคุณก็แค่อยากได้บ้านของพ่อไม่ใช่เหรอ พ่อจะยกให้พวกคุณทั้งหมดเลย แต่พ่อมีเงื่อนไข1 ข้อ ลูกสาวของพ่อจะต้องถูกบันทึกไว้ในบันทึกวงตระกูล ในภูมิสาวดารตระกูลเฉินของเราการเขียนชื่อผู้หญิงต้องมีเงื่อนไขประการแรกนางต้องมีชื่อเสียงเรื่องลือไปทั่วโลกหรือทิ้งมรดกอันยั่งยืนไว้ให้คนรุ่นหลังสักรายที่เจ้าเล่นมานี้ผู้ที่นำมาซึ่งความอับอายเท่านั้นให้แก่บรรพบุรุษนางเข้าขายเงื่อนไขใดปิดประตูชายขวดของตระกูล แกพาคนมาแค่นี้เองเหรอฉันเกรงว่าจะไม่พอท่านประธานพวกเราจะมาพูดมากกับไม่ตีพูดมาเลย ตี ไอ้พวกสัตว์เลวพวกมันสู้เก่งจริงๆฉันควรทำยังไงดี ลูกระวังตัวนะ พ่อ ปล่อยลูกสาวของพ่อเดี๋ยวนี้ แกจะมาอวดดีอะไร ที่นี่ใช่ที่แกจะมาอวดดีหรือไง ปล่อยพ่อฉันเดี๋ยวนี้ ไม่อย่างนั้นพวกคุณจะต้องชดใช้ มาคู่พวกเราเด้อ แกนี่มันกล้ามาก กล้าที่จะเผชิญหน้ากับท่านประธานเชียวหรือ ประธานบ้าบออะไรกันนี่คือหมู่บ้านตระกูลเฉินแม้แต่วันนี้แม้แต่ท้าวเวสสวรรณจะมาเองแกกับพ่อของแกก็ในกฎของตระกูลและกฎของครอบครัวไม่พ้นหรอกเขียนมันให้ตายหยุด หวังเทียนไหล คนนี้เป็นใครคออันฟ้ากรุ๊ปผู้จัดการทั่วไปวางสาขาในประเทศแอบอ้างเป็นประธานของพวกเขาคอยดูเธอได้ไปเข้าคุกแน่ พ่อ สวัสดีครับท่านผู้จัดการทั่วไปวันยินดีที่ได้พบท่านเป็นครั้งแรกเป็นเกียรติอย่างยิ่งขออนุญาตแนะนำตัวผมมาจากหมู่บ้านตระกูลเฉินของเราหัวหน้าทีมรื้อถอนผมชื่ออุทัยชัยท่านมาได้ทุกเวลาพอดีที่นี่มีคนแอบอ้างเป็นประธานของอันฟ้ากรุ๊ปผมจับตัวเธอได้ขณะขาเขาส่วนเรื่องจะจัดการกับเธอยังไงท่านตัดสินใจได้เลยคุณเป็นคนทำเรื่องทั้งหมดนี้เหรอ ใช่ต่อ ลูกชายของฉันทำเอง ผู้หญิงคนนี้เที่ยวหลอกลวงผู้คนลูกชายของฉันทนไม่ไหวแล้วเลยช่วยคุณจัดการเธอไว้ก่อนคุณท่านผู้จัดการทั่วไปวันท่านไม่จำเป็นต้องชมเชยผมไอ้สารเลวแกคิดว่าแกเป็นใครแล้วไอ้พวกชาวบ้านโง่ๆอย่างพวกแกอันฟ้าคุกของฉันประธานยิงคุณใหม่กลับมาประเทศเพื่อแสวงหาผลประโยชน์ให้คุณแต่คุณกลับปฏิบัติต่อเธอแบบนี้หรือเจ้าเป็นสัตว์เดรัจฉานอะไรอย่างนี้ จริงเหรอ นี่ผู้จัดการทั่วไปหวังคุณต้องเข้าใจผิดแน่ๆใช่ไหมเธอเป็นแค่คนที่ไปเที่ยวต่างประเทศเธอจะเป็นได้อย่างไรประธานหญิงของตุมันฟ้าหุบปะตัวตนของประธานหญิงไม่ใช่สิ่งที่จะให้แกมาตั้งคำถามได้ คุณเข้าใจผิดหรือเปล่า หล่อนจะเป็นประธานบริษัทได้ยังไง นั่นแหละเธอมีแค่เพราะที่ไร้ประโยชน์แก่เพื่อตอนที่เธอเรียนหนังสือแม้แต่ค่าเราเรียนก็ไม่มีคุณเข้าใจผิดหรือเปล่าไอ้สารเลวยังกล้าไม่เคารพประธานหญิงอีกหรือใครก็ได้ท่านประธานหญิงวันที่รายการนี้มาสายกระผมทำให้ท่านและบิดาผู้มีเกียรติของท่านต้องทนทุกข์โปรดลงโทษกับผมด้วย ทำให้ผู้มีชื่อเสียงระดับโลกคุณเครือท่านประธานหญิงจบแล้วมันจบสิ้นแล้วจริง คุณเป็นประธานหญิงจริง ยึดครองบ้าน ใช้อำนาจส่วนตัวในทางที่ผิด ทำตัวเป็นทรราช ก่อกรรมทำเข็น
ลูกน้องของคุณจ้างหัวหน้าทีมหรือถอนแบบนั้นเหรอคุณต้องรับผิดชอบ ท่านประธานยิงโจทย์นับโทรศัพท์ของท่านประธานยิงกระผมที่ไปแล้วกระผมจะไล่เขาออกทันทีและทั่วทั้งอำเภอทั่วทั้งเมืองออฟริกาบุคคลผู้นี้จะไม่ได้รับการจ้างงานต่อไปไม่น่าท่านประธานยิงกระผมตาบอดมองไม่เห็นคุณค่าที่แท้จริงกระผมสมควรได้รับสิ่งนี้โปรดให้ทางออกแก่กระผมด้วยได้ไหมใช่แล้ว ลูกชายของฉันยังเด็กอยู่ เขาไม่รู้เรื่องรู้ราวแค่โปรดไว้ชีวิตเขาครั้งนี้เถอะหนูไอ้ไม่นะท่านประธานยิงว่าอย่างไรคะพวกเราก็ยังเป็นครอบครัวเดียวกันไม่ใช่หรือใช่ไหมบ้านของพ่อก็ยังเป็นของพ่อนะลูกเชิญนานมีชื่ออยู่ในผมสวัสดิ์คุณซึ่งหนานช่างประสบความสำเร็จเสียจริงถูกต้อง คุณรังแกพ่อฉันแบบนี้ผลักดันเขาจนมุมทำไมตอนนั้นคุณไม่คิดบ้างว่าคุณกับเขาเป็นคนหมู่บ้านเดียวกันและเป็นครอบครัวกันแกมีเงินที่ได้มาอย่างไม่ชอบทำเล็กน้อยแล้วแกคิดว่าตัวเองยิ่งใหญ่แล้วหรือแม้ว่าแกจะเป็นประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาในวันนี้แกคงไม่กล้ากันฉันหรอกถูกต้องนับจากนี้ไปฉันก็จะใช้ชีวิตไปวันๆและรอความตายฉันจะไม่ยอมจำนนต่อแกจะทำอะไรฉันได้ฉันจะทำอะไรคุณได้คุณคิดว่าฉันจะสืบเรื่องการขโมยของคุณไม่ได้เหรอฉันสืบไม่ได้หรอกตลอดหลายปีที่ผ่านมาเงินที่ท่านประธานส่งกลับบ้านถูกอูเตอร์ไซขโมยไปทั้งหมดระหว่างทางและเชิญหาวยงหลักฐานทั้งหมดอยู่ที่นี่แล้วทั้งหมดได้ถูกส่งมอบให้ตำรวจแล้วและได้ยื่นขอหมายจับแล้วเสร็จหรือยังเร็วเข้าเงินเยอะขนาดนี้เพิ่งจะครึ่งปีเองเขาก็ส่งมาอีกเยอะเลยยังไงสนับจากนี้ไปเงินที่เธอส่งให้พ่อพิการของเธอก็จะเป็นของพวกเราทั้งหมดพี่น้องฉันเคยบอกมาหลายปีก่อนแล้วว่าสองคนนี้จู่ๆก็ร่ำรวยขึ้นมาได้อย่างไรฉันยังเคยชื่นชมพวกเขาด้วยซ้ำไปบอกว่าลูกชายของเท่าอูมีอนาคตที่แท้พวกเขากำลังขโมยเงินของเด็กสาวเงินที่ส่งให้โจซีพวกเขาทำตัวร้ายมนุษยธรรมไอ้หมอนี่คุณเคยรังแกฉันและฉันก็ทนได้แต่คุณไม่ควรอย่างยิ่งรังแกพ่อฉันคุณขโมยเงินพ่อฉันทำให้เขาทุกข์ทรมานอย่างมากเขาไม่มีแม้แต่เงินรักษาพยาบาลหรืออาหารพวกสารเลวน้องลูกพี่ลูกน้องลูกพี่ลูกน้องผมผิดไปแล้วโปรดอย่าส่งผมไปโรงอาหารผมผิดไปจริงๆตลอดหลายปีที่ผ่านมาเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ฉันส่งให้พ่อมีบันทึกรายละเอียดทั้งหมด5 ปี3,710,000พวกคุณทุกคนไปสำนึกผิดในคุกช้าๆได้เลยอย่าแต่ต้องลูกชายของฉันอย่าแต่ต้องลูกชายของฉันแม่จ๋าแกจะปฏิบัติต่อน้องชายแบบนี้ไม่ได้นะคุณพูดว่าอะไรนะเต๋อใช้เป็นน้องชายของแกน้องชายเกิดอะไรขึ้นน้องชายแต่ไม่เคยมีการกล่าวถึงเลยน้องชายฝาแฝดแท้ของแกลูกสาวตลอดหลายปีที่ผ่านมาแม่ตามมาหาลูกมาตลอดสวรรค์ย่อมตอบแทนผู้ที่ภาคเพียรในที่สุดแม่ก็เจอหนูแล้วลูกเป็นลูกจริงๆปล่อยฉันนะคุณพูดเรื่องอะไรฉันไม่เข้าใจเลยสักนิดอย่าเพิ่งตื่นเต้นฟังก่อนนะ20 กว่าปีที่แล้วแม่ของลูกพลอดลูกแฝดชายหญิงคนหนึ่งคือแต่ชัยและอีกคนคือลูกเท่าอูคุณมีลูกสาวอีกคนได้ยังไงถูกต้องนี่ฉันไม่เคยได้ยินเรื่องนี้มาก่อนเลยเราอยู่ที่โรงพยาบาลเราตั้งชื่อไว้แล้วด้วยซ้ำลูกชื่ออุทัยชัยพี่สาวของลูกชื่อสุชัยใช่ว่าสุชัยเดิมที่ครอบครัวของเรากำลังจะได้ใช้ชีวิตที่ดีสวรรค์ไม่เป็นใจไฟไม่ครั้งใหญ่ถ้าครอบครัวของเราโดยสิ้นเชิงใช่ลูกไม่รู้หรอเพราะพ่อต้องปิดบังมันไว้ช่วยลันทำใจไม่ได้ที่เธอสูญเสียลูกสาวเธอแทบจะเสียสติในช่วงที่อยู่ในโรงพยาบาลตอนนั้นในฐานะพ่อสูญเสียลูกสาวของตัวเองพ่อจะทำใจรับเรื่องนั้นได้อย่างไร
พ่อทำใจไม่ได้ใครจะคิดว่าหลังจากหลายปีมานี้สวรรค์มีแต่ทำให้เราคู่สามีภรรยาที่โชคร้ายคู่นี้ได้พบลูกสาวของเราอีกครั้งลูกพ่อฝันถึงลูกตลอดเวลา หยุดกุเรื่องตรงนั้นเลย คุณมีนิสัยแบบไหนกันแน่ คุณคิดว่าฉันไม่รู้เหรอ ลูกคิดถึงพ่อแบบนั้นไม่ได้นะ เขาไม่เคยเลยแม้แต่ครั้งเดียว ที่จะเลิกล้มการตามมาหาลูก ตอนนั้นพ่อเปลี่ยนงานทุกวันไปที่ไหนก็ทำใครเห็นลูกสาวของฉันบ้างใครเห็นลูกสาวของฉันบ้างพ่อทำมากจนน่ารำคาญเลยพ่อไปที่อื่นพ่อก็ยังคงทำพ่อถ้าทิ้งลูกสาวไม่ได้โดยใช่อายุเท่ากับเด็กคนนี้พวกเขาต้องเป็นที่น้องสายเลือดเดียวกัน เท่าอู่ตอนที่คุณยังหนุ่ม วิ่งล่อนไปทั่วทุกที่ ที่แท้ก็เพื่อตามหาลูกสาวของคุณ มันไม่ง่ายเลย ความพยายามที่ยากลำบากอะไรเช่นนี้ดูพ่อของลูกสิเขารักลูกมากแค่ไหนเขาตามหาลูกมาตลอดเลยนะทำไมลูกไม่รีบเรียกเขาว่าพ่อล่ะ พอได้แล้ว ตอนนั้นที่โรงพยาบาล ไฟไหม้ครั้งใหญ่ครั้งนั้น พ่อแม่ผู้ให้กำเนิดของฉัน ทิ้งฉันไว้ในห้องคลอด เป็นพ่อของฉันเอง ที่เดินกับพระเหลกมาช่วยฉัน หลังจากเป็นคนหมู่บ้านเดียวกันมาหลายปี ตอนนี้คุณกลับมาอ้างความเป็นญาติ คุณไม่คิดหรือว่าคุณกำลังทำตัวไร้สาระ แม่ไม่เคยคิดเลยว่าลูกยังมีชีวิตอยู่ ใช่ และการใช้ชีวิตแบบนี้ในตอนนี้ คือความสำเร็จของฉัน มันทำให้ความรักในครอบครัวของคุณล้นทะลัก ไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่ มันไม่ใช่แบบที่ลูกคิด ตอนนั้นสถานการณ์มันเร่งด่วน พ่อของลูกกับแม่ หลังจากช่วยน้องชายของลูกได้แล้ว ก็รีบกลับไปตามมาหาลูกทันที แต่ตอนนั้น ลูกก็หายไปแล้ว เป็นคุณที่เข้าไปในช่วงความวุ่นวายและขโมยลูกสาวของฉันไป ไฟไหม้ครั้งนั้น เพื่ออะไร แกต้องเป็นคนวางเพลิงแน่ๆ แกไม่มีลูก แกเลยอยากใช้วิธีนี้ เพื่อแย่งลูกสาวของฉันไป บอกมาสิไม่ใช่เหรอ ปล่อยนะ โอ้พระเจ้า เกิดอะไรขึ้น พ่อไม่เป็นไรใช่ไหม พ่อไม่เป็นไร พ่อแค่กลัวว่าลูกจะถูกรังแก พ่อลำบากหน่อยก็ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรหรอก ไร้ประโยชน์ทำไมต้องแกล้งทำเป็นคนดี เป็นคุณยายชัดเจน หุบปาก ก่อนไปต่างประเทศฉันสาบานไว้ว่า หลังจากกลับมา ฉันจะยืนหยัด ไม่มีใครได้รับอนุญาตให้รังแกพ่อฉัน และทุกเรื่องราวของ การที่คุณรังแกพ่อฉันจำได้แม่นยำ ไม่ว่าคุณจะแสดงได้ดีแค่ไหน หรือจะใช้อารมณ์มากแค่ไหน มันก็ไม่เปลี่ยนแปลง ความจริงที่ว่าคุณเป็นคนเห็นแก่ตัวและมุ่งร้าย คุณ พาพวกเขาไป เดี๋ยวโดยใช่คือน้องชายแท้ๆของลูก ให้ฉันคุยกับพี่สาวของฉัน ลูกจะใจร้ายแบบนี้ไม่ได้ ไร้หัวใจเหรอ เขาขโมยเงินค่าใช้จ่ายของพ่อฉัน เงินเก็บชีวิตของพ่อฉัน เขามีจิตสำนึกบ้างไหม พาพวกเขาไป แม่จ๋า ลูกชายตื่นใช้ แม่ ลูกชาย และพวกคุณทุกคน คุณเคยเผาป้าของฉันจนตาย เรื่องนี้ ฉันจะสืบสวนให้ถึงที่สุด ผู้ที่สมควรถูกตัดสินโทษจะไม่มีใครรอดไปได้ พ่อ ตลอดเวลาที่ผ่านมา ลูกสาวคนนี้เชื่อฟังพ่อมาตลอด แต่ครั้งนี้ ลูกสาวคนนี้อยากจะดื้อรั้นบ้าง ลูกสาว แม่ขอร้องลูก โปรดยกโทษให้น้องชายของลูกเถอะ ถ้ายังไม่พอ แม่จะคุกเข่าให้ลูก พ่อจะคุกเข่าให้ลูกด้วยโปรดอะไรก็ลงที่พ่อ งั้นก็คุกเข่าซะ อะไรนะ พ่อแม่คุกเข่าต่อลูกของตนจะถูกฟ้าผ่า สวรรค์พิโรธแล้ว ลูกเป็นลูกสาวแท้ๆของเรานะ ลูกจะให้ พ่อแม่ของลูกคุกเขาให้ลูกได้ยังไง มีแต่ลูกสาวที่คุกเข่าให้พ่อ ไม่มีพ่อคนไหนคุกเข่าให้ลูกสาวแต่ฉันไม่คุกเข่า
ไอ้หนูพ่อแม่คุกเข่าต่อหน้าลูกจะทำให้อายุสั้นและต้องรับกรรมจากฟ้าดินถ้าฉันทำอะไรผิดไป ก็ขอให้สวรรค์ลงโทษฉัน แต่ฉันจะไม่มีวันยอมรับ ว่าฉันมีพ่อแม่ผู้ให้กำเนิด ฉันเฉินเซิ่งหนานจะมีพ่อเพียงคนเดียวเท่านั้น ส่วนพวกคุณต้องชดใช้การกระทำชั่วร้ายที่พวกคุณได้ก่อไว้ คุกเข่า ให้อภัยและลืมมันไปเถอะ พวกเรารู้แล้วว่าเราผิด คุณต้องการอะไรอีก คุณ เพราะความไม่รู้ของคุณ คุณเผาป้าของฉันจนตาย และตอนนี้คุณยังจะมาแบล็กเมย์ทางศีลธรรมพ่อกับฉันอีกเหรอ พวกคนไร้ศีลธรรม ฉันจะส่งพวกคุณทุกคน เข้าคุก พ่อมิงพวกเราทุกคนมาจากหมู่บ้านเดียวกันได้โปรดเกรดบอกลูกสาวของท่านให้ผ่อนปลนและปล่อยชาวบ้านไปเถอะ โฮมิงจะเกิดอะไรขึ้นกับครอบครัวของฉันทั้งหมดทั้งคนแก่และเด็ก โปรดอย่าโหดเหี้ยมเกินไปเลย พวกเราขอร้องคุณ ให้อภัยและลืมมันไปเถอะ คุณเป็นคนใจกว้าง ดังนั้นโปรดอย่าดำเนินการเรื่องนี้ต่อไปอีกเลย พ่อ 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 ผู้ป่วยนอกเนี่ยจะภาวะทุพโภชนาการเรื้อรังมีภาวะอวัยวะล้มเหลวหลายระบบโดยเฉพาะหัวใจและสมองเส้นประสาทอาจจะ จะเกิดอะไรขึ้น จะเกิดอะไรขึ้น คุณไม่ต้องกังวลมากเกินไปโรงพยาบาลจะจัดการประชุมปรึกษาหารือร่วมกันเพื่อกำหนดแผนการรักษา ขอบคุณค่ะคุณหมอ พ่อคะ โปรดยกโทษให้ลูกที่ทำอะไรตามใจตัวเองนะคะ ลูกอยากจะวันนี้ ให้ทุกคนได้เห็น ว่าพ่อเป็นพ่อที่ยอดเยี่ยม ขอต้อนรับคู่กรณีของเราค่ะ คุณหวูจือหลี่ผู้เป็นพ่อ คุณเฉินชุยหลานผู้เป็นแม่ และคุณเฉินเซิงหนานผู้เป็นลูกสาว ผู้ถือหุ้นรายใหญ่ของทุนบริษัทกำลังรับชมการถ่ายทอดสดนี้อยู่ด้วยความคิดเห็นสาธารณะครั้งสุดท้ายจะเป็นตัวกำหนดชะตากรรมของประธานยิงคนนี้ มารอดูกัน ดังนั้นดิฉันขอถามคู่กรณีทั้งสองฝ่ายว่า มีเรื่องอะไรที่ต้องการให้ไก่เกลี่ยไหมคะ ฉันต้องการให้ลูกสาวของฉัน ยอมรับฉันเป็นแม่ของเธอ ถ้าลูกสาวของพ่อสามารถยอมรับพ่อเป็นพ่อของเธอแม้พ่อตายไปพ่อก็จะตายเท่าละ คุณหมายความว่า ลูกสาวผู้ให้กำเนิดของคุณ ไม่ยอมรับคุณอย่างนั้นหรือคะ ใช่ทำไมคะ บางที อาจเป็นเพราะครอบครัวของเรายากจน ตอนนี้ลูกสาวของเราประสบความสำเร็จแล้ว และเธอก็ดูถูกฉันกับพ่อของเธอ ที่พวกเราเป็นคนล้มเหลว คุณเฉินเซิ่งหนานคะคำพูดที่พ่อแม่ผู้ให้กำเนิดของคุณพูด เป็นความจริงใช่ไหมคะ พวกเขาไม่ใช่พ่อแม่ผู้ให้กำเนิดฉัน ลูกคือเลือดเนื้อเชื้อไขที่หลุดออกมาจากร่างกายของแม่ ตลอดเวลา 24 ปีนี้ พ่อกับแม่ตามมาหาลูกมาตลอด พวกเรา ฉันมาที่นี่เพื่อแก้ปัญหา ไม่ใช่มาฟังคุณร้องให้คร่ำครวญอยู่ที่นี่ แสดงความน่าสงสาร ผู้เกี่ยวข้อง ในฐานะลูกสาวควรเห็นใจและอดทนกับพ่อแม่มากขึ้น สักนิดนึง ในฐานะที่คุณเป็น CEO ของอัลฟากรุ๊ปคิดว่าพ่อแม่ของคุณมาจากภูมิหลังที่ยากจน คุณดูถูกพวกเขา พร้อมด้วยแล้วกับไม่ยอมรับพ่อแม่ของตัวเองนั้นมันไร้ศีลธรรมเกินไปฉันไม่เข้าใจและฉันก็ไม่สนับสนุน ไม่ว่าฉันจะยอมรับพวกเขาหรือไม่ มันมีความเกี่ยวข้องอะไรกับตัวตนของฉันหรือเปล่า นี่คือปัญหาที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ของเรา ถ้าอย่างนั้นดิฉันขอถามคุณอีกครั้งว่า เมื่อเผชิญหน้ากับพ่อแม่ผู้ให้กำเนิดที่ตามหาคุณอย่างสิ้นหวังมาตลอด 24 ปี คุณจะยอมรับพวกเขา หรือไม่คะ ฉันไม่ โจจือลูกสาวคุณออกทีวี ฉันมีลูกสาวอะไรกัน ดูทีวีสิ ดูทีวี ฉันไม่ คุณกำลังบอกว่า
คุณไม่ยอมรับพ่อแม่ผู้ให้กำเนิดของคุณถ้าอย่างนั้นขอถามว่าคุณในฐานะประธานเจ้าหน้าที่บริหารของอัลฟากรุ๊ปถ้าวันหนึ่งคุณรู้ว่าพ่อแม่ผู้ให้กำเนิดของคุณกำลังขาดส่งเงินทองหรือเจ็บป่วยคุณจะช่วยเหลือพวกเขาไหมพวกเขาไม่เกี่ยวข้องอะไรกับฉันทำไมฉันต้องช่วยพวกเขาด้วยลูกแกยังรู้จักคุกเขาดื่มนมอีกการตอบแทนบุญคุณด้วยการป้อนอาหารคุณมีทรัพย์สินเป็นล้านทำไมถึงทำเป็นไม่เห็นพ่อแม่ของตัวเองคุณเช่นเส้นนั้นผมขอทำความเข้าใจแบบนี้ได้ไหมว่าตอนนี้คุณร่ำรวยแล้วดังนั้นคุณจะไม่ยอมรับพ่อแม่ที่ยากจนของคุณใช่ไหมคนพวกนี้จริงๆเลยสนุกกับละครมากเป็นเพราะคุณรวยใช่ไหมถึงได้ไม่ยอมรับพวกเขามันชัดเจนอยู่แล้วว่าคุณเป็นแบบนี้เพราะพ่อแม่ผู้ให้กำเนิดของคุณยากจนและคุณกลัวว่าพวกเขาจะถ่วงความเจริญของคุณถึงได้ไม่ยอมรับพวกเขาใช่ไหมพูดอีกอย่างคือแม้ว่าตอนนี้คุณจะร่ำรวยแล้วคุณก็ไม่เต็มใจที่จะตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ผู้ให้กำเนิดของคุณใช่ไหมใช่เด็กคนนี้จริงๆเลยพวกเขาไม่คู่ควรแต่การพูดแบบนั้นไม่ใช่การเชื่อเชิญคำวิจารณ์หรอกหรือไม่ดีเลยเด็กสาวคนนี้ถูกจ้าลูกกล้าพูดคำพูดที่โหดร้ายแบบนี้ได้ยังไงลูกทำร้ายจิตใจพ่อแม่มากเกินไปแล้วแม่ของลูกเราให้จนน้ำท่วมหน้าทุกวันแค่อยากจะเจอหนูเราไม่ต้องการอะไรจากลูกเราแค่หวังว่าลูกจะเรียกเราว่าแม่กับพ่อคุณไม่รู้สึกสงสารบ้างเลยหรือพ่อแม่ผู้ให้กำเนิดของคุณฉันไม่รู้สึกอะไรเลยแม่ของลูกเสียสติไปเพราะคิดถึงลูกมากและต้องเข้าโรงพยาบาลหลายครั้งพ่อเขาเหมือนกันหัวใจไม่ค่อยดีในเมื่อคุณป่วยก็ไปหาหมอซะคนที่ไม่ยอมรับแม้กระทั่งพ่อแม่ผู้ให้กำเนิดของตัวเองเป็นคนหลบทันอยู่ไร้หัวใจจะสามารถนำพากลุ่มบริษัทให้พัฒนาได้อย่างไรผมขอเสนอว่าควรปลดเจนเซลนั้นออกทันทีจากคณะกรรมการบริหารและถอดถอนจากตำแหน่งประธานถูกต้องถ้าพวกเขาเป็นพ่อแม่ผู้ให้กำเนิดของประธานเช่นจริงๆเธอก็ควรจะประธานฉุนทุกไล่ออกจากคณะกรรมการเรตติ้งเริ่มพุ่งขึ้นทันทีอันฟ้ากุตัวตนของประธานกระแสก็แรงพอแล้วแต่ยังไม่พอช่วยโอกาสปล่อยข่าวใหญ่ยืนยันตัวตนโดยตรงผู้ที่เกี่ยวข้องคุณกำลังสงสัยในตัวตนของพ่อแม่ผู้ให้กำเนิดของคุณอยู่หรือเปล่าทั้งสองฝ่ายที่เกี่ยวข้องขอถามว่าคุณมีหลักฐานที่เป็นรูปธรรมหรือไม่ครับถ้างั้นก็แสดงออกมาตามผลการตรวจ DNA ทางพันธุกรรมทางการแพทย์อูจื้อลี่และเฉินชุยหลานได้รับการยืนยันว่าเป็นพ่อแม่ผู้ให้กำเนิดของเฉินเซิ่งหนานพ่อแม่ผู้ให้กำเนิดเฮ้ยสามีมาเร็วดูทีวีสิพ่อแม่ของเพื่อนร่วมชั้นลูกชายเราเมื่อก่อนดูสิไม่ใช่2คนนี้เหรอประธานของอัลฟากรุ๊ปแท้จริงแล้วเป็นลูกสาวผู้ให้กำเนิดของพวกเขาจริงหรือปลอมกันแน่นอนว่าเป็นเรื่องจริงพวกเขาถึงกับนำผลตรวจ DNA มาแสดงประธานบริษัทอัลฟากับประเทศเพื่อยอมรับครอบครัวก่อนหน้านี้เธอเคยดูถูกพ่อแม่ผู้ให้กำเนิดที่ยากจนของเธอและปฏิเสธที่จะยอมรับพวกเขาตอนนี้เมื่อผลตรวจ DNA ถูกนำเสนอแล้วมาดูกันว่าเธอจะพูดอะไรเธอคือมหาเศรษฐีคนใหม่ที่เพิ่งได้รับการแต่งตั้งนี่จะเป็นการแสดงที่น่าจับตามากพวกเขาเป็นพ่อแม่ผู้ให้กำเนิดของเซิ่งหนานจริงๆสัตว์เดรัจฉานสองคนนี้เคยทำอะไรดีๆบ้างไหมให้กับโจซีและเด็กสาวคนนั้นตลอดหลายปีที่ผ่านมาเมื่อก่อนไม่เล่นดูแต่ตอนนี้กลับออกมาอ่านสิถ้าไม่ใช่สัตว์เดรัจฉานแล้วจะเป็นอะไรตอนที่โจจือเจอเด็กผู้หญิงคนนั้นทั้งหมู่บ้านก็รู้กันหมดถ้าพวกเขาไม่สามารถตัดใจจากลูกได้จริงๆพวกเขาก็คงยอมรับเธอไปตั้งแต่ตอนนั้นแล้วทำไมต้องรอจนถึงตอนนี้พวกเขาแค่ต้องการใช้รายการนี้เพื่อบังคับผู้เขียนเด็กสาวคนนั้นด้วยศีลธรรมผู้กำกับการถ่ายทอดสดของเราทำลายสถิติใหม่แล้วจำนวนผู้ชมออนไลน์สำหรับการถ่ายทอดสดทะลุ 200,000 คนแล้วเร็วครับกดดันผู้ที่เกี่ยวข้อง
ตอนนี้รายงานการระบุตัวตนทางวิทยาศาสตร์อยู่ตรงหน้าคุณแล้ว คุณเต็มใจที่จะปล่อยวางความบาดหมางในใจ เดินไป และกอดพ่อแม่ผู้ให้กำเนิดของคุณหรือไม่ และเอ่ยคำทักทายที่ค้างคามา 24 ปีว่า แม่จ๋าพ่อจ๋าหรือไม่ ท่านผู้ชมที่อยู่ในห้องส่งโปรดให้กำลังใจผู้ที่เกี่ยวข้องด้วย ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ ลูก แม่คิดถึงลูกเหลือเกิน ขอบคุณทีมงานโปรดักชันที่ช่วยผมตามหาลูกสาว ขอบคุณทุกท่านเด็กสาวรีบกอดท่อแม่ของคุณสิรีบเช็ดน้ำตาแม่ของคุณสิเธอน่าสงสารมาก รีบไปกอดแม่สิ กอดหน่อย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  ฉันจะพูดอีกครั้ง ฉันจะไม่ยอมรับ พิสูจน์แล้วว่าเป็นความสัมพันธ์แม่ลูก ทำไมเธอยังไม่ยอมรับอีก เธอคงจะดูถูกพวกเขาที่ยากจน เกินไปแล้ว ฉันจะด่าเธอให้หนักเลย ประธานบริษัทอัลฟาทำไมเธอถึงไม่ยอมรับพวกเขา พ่อแม่ผู้ให้กำเนิดแท้ๆของตัวเอง นี่มันคนประเภทไหนกัน พ่อแม่ของคุณตามหาคุณมาหลายปีแล้วนะ คุณไม่มีความกตัญญูเลย รายการทุกอวกาศยอดผู้ชมเกิน1%ของจำนวนประชากรทั้งประเทศแล้วยอดผู้ชมออนไลน์แบบสดทะลุ500,000 คนไปแล้ว ผู้กำกับ ทำไมประธานคนนี้ ถึงไม่ยอมรับพ่อแม่ผู้ให้กำเนิดของเธอ คุณกำลังจะรวยแล้ว คุณเต็มใจที่จะยอมรับอดีตที่น่าอภัยของคุณหรือไม่ ผมทิ้งได้ประกวดแล้ว ถึงเวลาจบเรื่องตลกนี้แล้ว ลูก พวกเราได้นำรายงานผลตรวจ DNA มาแล้ว ทำไมลูกถึงยัง ไม่ยอมรับแม่กับพ่อของลูก แม่กับพ่อตามหาลูกมาตลอด24 ปี เราไม่ต้องการอะไรเลย สิ่งที่เราต้องการคือให้ลูกเรียกเราว่าแม่กับพ่อ แค่นั้นก็ยังไม่ได้เลยเหรอ ผู้ที่เกี่ยวข้อง คุณมีคำถามใดๆ เกี่ยวกับรายงานผลตรวจ DNA หรือไม่ รายงานผลตรวจ DNA เป็นของจริงแน่นอน ใช่แล้วพ่อรับรองเลยว่า มันเป็นเรื่องจริงแน่นอน การตรวจ DNA เพื่อพิสูจน์ความเป็นพ่อลูกต้องได้รับความยินยอมจากผู้ที่เกี่ยวข้องหรือการเก็บตัวอย่างภายใต้การดูแลของศาลจึงจะถือว่าถูกต้องตามกฎหมายข้อสงสัยของคุณถูกต้อง สิ่งนี้ยังแสดงให้เห็นถึงความใส่ใจของคุณต่อสายใยครอบครัวความสัมพันธ์ที่หายไป24 ปีนี้ ลูกถ้าลูกไม่เชื่อเราตรวจคันชมนี้เลยก็ได้ ดูเหมือนว่าพ่อคนนี้จะเริ่มหมดความอดทนแล้ว ถ้าอย่างนั้นทีมงานของเราก็สามารถเก็บตัวอย่างในสถานที่ได้เลย รับประกันความถูกต้องและมีผลบังคับใช้ ฉันไม่ต้องการ วันที่บนผลตรวจ DNA อันนี้ทำไมถึงเป็นเมื่อ5 ปีที่แล้ว ในเมื่อ5 ปีที่แล้ว คุณก็ยืนยันแล้วว่า เรามีความสัมพันธ์ทางสายเลือดกันทำไมคุณถึงเพิ่งนำมันออกมาวันนี้ สามี นี่มันอะไรกัน ตรวจ DNA พิสูจน์ความสัมพันธ์ทางสายเลือด ตัว DNA พวกคุณทำอะไร เมื่อ5 ปีที่แล้ว ฉันเห็นฝ่ายที่ฝ่ามือของเธอ และฉันก็เดาได้ตั้งแต่ตอนนั้น ตอนนี้ มันก็มีประโยชน์ ไม่จานนั้นนี้ไม่เสียเปล่าหรอกด้วยสิ่งนี้ เธอจะกล้าไม่ยอมรับพ่อแท้ๆของเธอได้ยังไง ตลอด5 ปีนี้ คุณนี่เพียงแต่ไม่มาแสดงความสัมพันธ์ แต่แม้กระทั่งในวันที่ฉันกลับประเทศ พวกคุณสมคบคิดกับชาวบ้านทุกคน เพื่อรังแกพ่อของฉันกับฉันทำไมถึงเป็นอย่างนั้น เพราะว่า 5 ปีที่แล้ว ฉันสอบเข้าฮาร์วาร์ดได้ พวกคุณไม่ต้องการจ่ายค่าเล่าเรียนและค่าครองชีพ พวกคุณกลัวว่าฉันจะกลายเป็นภาระของพวกคุณ วันที่ฉันกลับมาประเทศ พวกคุณไม่มาแสดงตัวว่าเป็นญาติกับฉัน เพราะพวกคุณเชื่อข่าวลือ และคิดว่าฉันจะไม่ได้ดี ไม่ใช่ มันไม่ใช่แบบนั้น ตอนนี้ พวกคุณรู้ว่าฉันคือประธานของกลุ่มบริษัทอัลฟาและเมื่อนั้นพวกคุณถึงได้ทำตัวเป็นพ่อแม่ที่รักลูกรีบมาแสดงตัวว่าเป็นญาติกับฉัน พวกคุณกำลังมาขอรับเป็นญาติเหรอ พวกคุณกำลังยอมรับเงินต่างหากพวกคุณทำแบบนี้ก็เพราะว่าพวกคุณคิดว่าตอนนี้ฉันประสบความสำเร็จแล้ว และต้องการเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ ต้องการให้ฉันดูแลพวกคุณในยามแก่เฒ่าอย่างสุขสบาย พูดได้ดี แค่ให้กำเนิดแล้วไม่เลี้ยงดูจะมีประโยชน์อะไร พวกเขาแค่เห็นว่าลูกประสบความสำเร็จแล้วตอนนี้ ก็เลยอยากจะมาเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ พวกเขาควรจะบันทึกทุกสิ่งที่พวกเขาพูดและทำในสายบรรพบุรุษโจซี่เขาต้องทนทุกข์ทรมานจริง ไม่ว่าตอนนี้ฉันจะรวยแค่ไหน มันก็ไม่เกี่ยวกับพวกคุณ
และฉันก็จะไม่ช่วยพวกคุณด้วยนี่คือคำตอบของฉันทั้งสองฝ่ายโปรดใจเย็นๆก่อนผมคิดว่าน่าจะมีความเข้าใจผิดบางอย่างที่นี่ ครับลูกจ๋าพ่อมีเหตุผลของพ่อ ลูกแม่กับพ่อไม่กล้าที่จะยอมรับลูกเพราะเรากลัวว่าลูกจะเจ็บปวดพวกคุณสองคนมีความลับที่พูดไม่ได้หรือเปล่าใช่แล้วลูกแม่จะบอกความจริงกับลูกคนที่วางเพลิงในโรงพยาบาลตอนนั้นคือโจวจือหยางโจวจือที่คุณกล่าวถึงคือพ่อบุญธรรมของเซินเซิ่งหนานในตอนนี้ใช่ไหมใช่แล้วเขาเองเขาเป็นคนวางเพลิงโรงพยาบาลคุณกำลังพูดเหลวไหลทั้งสองฝ่ายโปรดใจเย็นๆก่อนค่ะคุณกำลังจะบอกว่าพ่อบุญธรรมของเซินเซิ่งหนานในตอนนั้นก่อเหตุวางเพลิงเผาโรงพยาบาลและจากนั้นท่ามกลางความวุ่นวายได้ขโมยลูกสาวของคุณไปใช่แม่กับพ่อไม่กล้ารับลูกเป็นลูกเพราะกลัวว่าลูกจะได้รับอันตรายก็ในเมื่อตอนนั้นตอนที่เขาขโมยลูกไปเขายังเท่าโรงพยาบาลเลยแล้วจะมีอะไรอีกที่เขาจะไม่ทำพ่อบุญธรรมของลูกโจวจือหยางเขาเป็นปีศาจเขาวางเพลิงโรงพยาบาลขโมยลูกไปแล้วก็หลอกลวงลูกตอนที่ลูกกลับมาที่ประเทศเราก็ไม่กล้ารับลูกเป็นลูกต่อมาเมื่อเรารู้ว่าลูกเป็นประธานกลุ่มบริษัทอันฟ้าและมั่นใจว่าลูกจะไม่ถูกรังแกตอนนั้นเราถึงได้รวบรวมของกล้าที่จะรับลูกเป็นลูกดังนั้นจึงมีความลับที่ไม่รู้จักนี้ด้วยในฐานะพ่อแม่ฉันเข้าใจความรู้สึกของคุณถ้าไม่ใช่เพราะกลัวว่าลูกจะได้รับบาดเจ็บพ่อแม่คนไหนจะยอมให้ลูกของตัวเองต้องทนทุกข์ทรมานเพิ่มนักโทษหัวข้อนี้ร้อนแรงเกินไปผู้กำกับเรตติ้งการรับชมของเราทะลุ 2% แล้วหมุดหมายทางประวัติศาสตร์ของเรตติ้งผู้ชมเฉลี่ยกำลังจะไล่ทันงานกาล่าเทศกาลฤดูใบไม้ผลิแล้วผู้ชมออนไลน์แบบสดทะลุ1 ล้านคนแล้วคนที่ห่วงใยคุณอย่างแท้จริงอยู่ตรงหน้าคุณแล้วพ่อแม่ผู้ให้กำเนิดของคุณส่วนพ่อบุญธรรมของคุณเขาเป็นนักโทษผู้ก่อเหตุวางเพลิงและฆาตกรคุณไม่มีหลักฐานแม้แต่น้อยและคุณกำลังพึ่งพาแค่คนสองคนนี้มาพูดเหลวไหลที่นี่และคุณกำลังตัดสินนิสัยพ่อของฉันเหรอนี่มันไม่ยุติธรรมข้อเท็จจริงปรากฏอยู่ตรงหน้าคุณแล้วคุณยังต้องการหลักฐานอะไรอีกเช่นเช่นนั้นคุณเป็นคนไร้ศีลธรรมยอมรับโจทย์เป็นพ่อคุณแซมอย่างคุณไม่คู่ควรที่จะเป็นประธานหญิงของอันฟ้ากรุ๊ปเช่นเช่นนั้นเรื่องการปฏิเสธไม่ยอมรับพ่อแม่ผู้ให้กำเนิดของคุณได้รับทราบถึงสำนักงานใหญ่แล้วมันทำให้คุณบริษัทเสียหายต่อชื่อเสียงอย่างรุนแรงเรามาที่นี่เพื่อสอบสวนโดยเฉพาะผลลัพธ์ทำให้พวกเราปิดบังอย่างมากนี่เป็นเรื่องส่วนตัวของฉันคุณไม่มีสิทธิ์เข้ามายุ่งไม่ว่าคุณจะยอมรับพ่อแม่แท้ๆของคุณหรือไม่นั่นเป็นอิสระของคุณแต่การที่คุณยอมรับโจเป็นพ่อเป็นการละเมิดมนุษยธรรมอย่างร้ายแรงคุณจะไม่รู้ตัวอีกหรือว่าคุณทำผิดพ่อของฉันไม่ใช่นักโทษและฉันก็ไม่ผิดคุณกำลังปกป้องผู้ฆ่ามนุษย์และทำร้ายพ่อแม่แท้ๆของคุณคุณผิดแล้วสิ่งที่พวกเขากำลังพูดล้วนเป็นภาพลวงตาและคุณจะบอกว่าความจริงคืออะไรเดี๋ยวผมจะโทษลูกสาวของฉันอีกเลยเธอแค่ถูกนักโทษคนนั้นหรอและถูกเขาใช้ประโยชน์แม้แต่พ่อผู้ให้กำเนิดที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ยังไม่ยอมรับมันช่างไร้มนุษยธรรมสิ้นดีการช่วยเหลือคนเลวคือรังแกพ่อแม่แท้ๆของตัวเองนั่นเป็นคนประเภทไหนกันประธานอะไรกันลูกจ๋าลูกไม่ยอมรับเราก็เพราะลูกคิดว่าพ่อบุญธรรมของลูกเป็นคนดีแต่จริงๆแล้วตลอดหลายปีที่ผ่านมาเขาก็แค่แกล้งทำเป็นดีถูกต้องแล้วความทุกข์ทรมานทั้งหมดที่ครอบครัวเราต้องเจอเป็นเพราะเขาถ้าคุณยังคงยอมรับโจเป็นพ่อต่อไปคณะกรรมการบริหารจะเริ่มดำเนินการตัดสินคุณเดี๋ยวนี้เร็วเข้าท้ายเลยคุณจะยอมรับพ่อแม่แท้ๆของคุณและดำรงตำแหน่งต่อไปในฐานะประธานกลุ่มอันฟ้าหรือคุณจะยังคงยอมรับโจเป็นพ่อต่อไปและถูกขับไล่ออกจากกลุ่มอันฟ้ารายการของเรากำลังจะโด่งดังไปทั่วโลกเช่นนั้นพ่อบุญธรรมของคุณเป็นคนเลวที่ให้อภัยไม่ได้ทำไมคุณยังปกป้องเขาอยู่ถึงขั้นไม่ยอมรับพ่อแม่แท้ๆของคุณเองเลยหรือโปรแสดงจุดยืนที่ชัดเจน
มิฉะนั้นออกจากคณะกรรมการบริหารอยู่นี้ คุณกำลังบังคับฉัน ฉันกำลังบอกคุณ การตัดสินใจทั้งหมดที่ฉันทำไม่เคยขัดต่อมโนธรรมของฉันเลย คุณยังคงปกป้องพ่อที่ชั่วร้ายของคุณ พ่อของฉันไม่ใช่คนชั่ว พวกคุณต่างหาก ยิ่งคุณใส่ร้ายพ่อแม่แท้ๆของคุณฉันก็ยิ่งเชื่อมันว่าพ่อบุญธรรมของคุณเป็นคนร้ายที่ให้อภัยไม่ได้ คุณพูดว่าอะไรนะ ฉันบอกว่าพ่อบุญธรรมของคุณมีพฤติกรรมที่น่าสงสัยดังนั้นคุณจึงมีปัญหาด้านบุคลิกภาพอย่างร้ายแรงและเกี่ยวกับอดีตประธานคุณสวีวิกว่าตอนนี้ฉันเชื่อมันว่าการเสียชีวิตของเขามีความเชื่อมโยงกับคุณจนแยกไม่ออกหลังจากคุณสวีวิกว่าเสียชีวิตด้วยอาการป่วยหุ้นของเขาถูกโอนให้คุณอย่าลึกลับและหลังจากนั้นคุณก็ขึ้นเป็นประธานกลุ่มในเรื่องนี้ไม่สามารถตัดความผิดไปได้ออกไปได้ว่าคุณใช้วิธีพิเศษเพื่อแสวงหาผลประโยชน์ส่วนตัว ไร้สาระ เป็นที่รู้กันดีว่าท่านประธานสวีในตอนนั้นให้ความสำคัญกับความกตัญญูและอุปนิสัยของคุณนั่นคือเหตุผลที่เขาโอนหุ้นให้คุณแต่ตอนนี้ทุกคนได้เห็นแล้วท่าทายที่น่าเกลียดของพ่อบุญธรรมของคุณดังนั้นเรื่องราวที่คุณเล่ามาเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นมาล้วนๆนี่หมายความว่าคุณหลอกลวงท่านประธานสวีและข้อตกลงการรับมรดกของคุณมีปัญหาใหญ่หลวงการที่คุณปกป้องพ่อบุญธรรมของคุณและยืนกรานที่จะไม่ยอมรับพ่อแม่แท้ๆของคุณเป็นเพียงเพราะคุณไม่อยากสูญเสียความมั่งคั่งและฐานะที่คุณขโมยมาด้วยคำโกหก ฉันคิดว่าเธอเป็นคนกตัญญูเสียอีก ที่แท้เธอก็เห็นแก่เงินมากกว่าพ่อแม่ผู้ให้กำเนิด แผนการของเธอนั้นชั่วร้ายจริงๆ ถูกเลี้ยงดูโดยผู้ค้ามนุษย์ เธอจะเติบโตมาเป็นคนดีได้อย่างไร ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นใช่ไหม โจจืออีกับผู้หญิงคนนั้นกำลังถูกพวกเขากล่าวหาว่ามีเจตนาแอบแฝง อูจือลี่และภรรยาของเขาจริงๆแล้วกลายเป็นคนดีในปากของพวกเขาไปเสียได้ พวกเขากำลังบิดเบือนความจริงอย่างแท้จริง ตอนนี้ไม่ใช่เรื่องของการยอมรับญาติหรือไม่ตอนนี้ฉันเกรงว่ามันจะเป็นอะไรนะคนในโลกออนไลน์เชื่อเรื่องไร้สาระจากคนคู่นั้นตอนนี้บางคนก็ไปก่อกวนบ้านของโจซีอีแล้วนี่คือรังของนักโทษทุบให้หมดกำจัดภัยให้ประชาชนนักโทษเลี้ยงคนสาเลวสมควรที่จะต้องเร่ร่อนข้ามถนนทุบเลยพิธีกรเติมเชื้อไฟเข้าไปอีกเรตติ้งของเราพุ่งสูงขึ้นการกระทำของคุณได้ก่อให้เกิดความไม่พอใจอย่างรุนแรงในโลกออนไลน์แล้วในฐานะประธานกลุ่มคุณควรแสดงจุดยืนของคุณด้วยการยอมรับพ่อแม่แท้ๆของคุณและตัดขาดความสัมพันธ์กับพ่อบุญธรรมของคุณ ผู้ที่เกี่ยวข้อง ตอนนี้ยังไม่สายเกินไปที่คุณจะกลับตัว ลูกจ๋าลูกทุกคนที่การคุณนั่นหรอเราไม่โทษลูกหรอ ลูก รีบขอโทษทุกคนซะ แล้วเรื่องนี้ก็จะจบลง ถ้าคุณไม่ยอมรับความผิดพลาดตอนนี้มันจะสายเกินไป สายตาของทุกคนเฉียบคม หยุดพยายามปกปิดได้แล้ว จังคืออย่าทำให้ลูกสาวของฉันลำบากอีกเลย ใครบ้างที่ไม่เคยทำผิดพลาดตอนยังเด็ก ฉันขอร้องทุกคน ได้โปรดให้ลูกสาวของฉัน อีกครั้งหนึ่ง ในเมื่อพ่อแม่ของคุณกำลังวิงวอนขอร้องให้คุณเราก็จะแสดงความผ่อนปรนตอนนี้คุณต้องตัดขาดความสัมพันธ์กับพ่อบุญธรรมของคุณแก้ไขทัศนคติของคุณและลดกระแสต่อต้านจากสาธารณชนอย่างจริงจังคุณจะยังคงเป็นประธานกลุ่มมิฉะนั้นคุณจะถูกมองว่ายอมรับศัตรูเป็นพ่อแล้วกลุ่มบริษัทจะไม่เพียงแต่ถอดถอนคุณออกจากคณะกรรมการบริหารเท่านั้นแต่ยังจะฟ้องร้องคุณในข้อหาปลอมแปลงพินัยกรรมได้รับผลประโยชน์มหาศาลโดยมิชอบด้วยกฎหมายและข้อหาอื่นฟ้องร้องคุณ การรวบรวมหลักฐานเป็นอย่างไรบ้าง ยังต้องใช้เวลา คุณได้ดูรายการทีวีไหม ใช่ พวกเขากำลังพยายามบีบให้ประธานถึงแก่ความตาย ถ้าท่านประธานไม่ถอยห่างเธอจะถูกชำระบัญชีหลังจากถอยห่างเธอจะถูกตราหน้าว่าเป็นคนอบตันยูแล้วชีวิตและอาชีพของประธานหญิงก็จะพังทลายลงอย่างสิ้นเชิง เร่งการรวบรวมหลักฐานให้เร็วขึ้น คุณถึงเวลาที่คุณจะต้องให้คำตอบแล้วลูกจ๋าอย่าดื้ออีกเลยนะเรายอมรับความจริงเถอะยอมรับว่าคนพิการคนนั้นเป็นนักโทษก็พอแล้ว ใช่แล้ว ทำไมลูกต้องทำลายตัวเอง เพื่อคนพิการคนนั้นด้วย ตราบใดที่ลูกยอมรับผิด ลูกก็ยังคงเป็นลูกสาวที่ดีของแม่กับพ่อ ผู้ที่เกี่ยวข้อง คนทั้งประเทศกำลังจับตาดูคุณอยู่ พ่อแม่ของคุณ ยังคงเต็มใจที่จะยอมรับคุณ คุณควรจะรู้สึกขอบคุณ
และยิ่งไปกว่านั้นจงยอมรับผิดและกลับใจเสีย เช่นเช่นนั้นคุณจะยอมรับผิดหรือไม่ ฉันไม่ผิด คุณจะยอมรับพ่อแม่ผู้ให้กำเนิดของคุณหรือไม่ เป็นไปไม่ได้ คุณจะยอมรับพ่อบุญธรรมของคุณว่าเป็นนักโทษหรือไม่ แม้ว่าฉันจะสูญเสียทุกสิ่ง ก็ไม่รับ ไอสารเลวสัตว์เดรัจฉาน พอแล้ว เพื่อให้สังคม และผู้ถือหุ้นได้รับคำอธิบาย เราจะเริ่มการลงคะแนนเสียงสาธารณะเดี๋ยวนี้ผู้ที่เห็นด้วยกับการขับไล่ฉันเส้นนานออกจากคณะกรรมการบริหารโปรดยกมือขึ้น ไอสารเลวคนพวกนี้ช่างน่ารังเกียจจริงๆ พวกเขาจะมาทำร้ายคนได้อย่างไร ตอนนี้คุณหนูกำลังติดอยู่ระหว่างสองทางเลือกที่ยากลำบากพร้อมกันเธอทำอะไรไม่ได้เลย เว้นแต่ทุกคน จะรู้ความจริง แต่พวกเขาจะไม่เชื่อ เว้นแต่เราจะพบหลักฐาน ตั้งแต่เรื่องนั้นเกิดขึ้น มันผ่านมา 24 ปีแล้ว เราจะหาหลักฐานได้จากที่ไหน นี่ โจจือยีคุณกำลังทำอะไร เธอคือลูกสาวของฉัน โจจืออี คุณจำอะไรบางอย่างได้ไหม เกิดอะไรขึ้น คุณหมอ เขาดูเหมือนจะจำได้แล้ว โรคอัลไซเมอร์มักจะมาพร้อมๆกับความสับสนทางความจำ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากได้รับการกระตุ้นอย่างรุนแรง ความจำจะฟื้นตัวชั่วขณะ หลังจากนั้นอาการจะยิ่งรุนแรงขึ้น อย่าดูทีวีอีกเลย ตอนนี้ผู้ป่วยต้องการพักผ่อน พาฉันไปหาลูกสาวของฉัน โจจือยีตอนนี้คุณกำลังใช้ท่อออกซิเจนอยู่ คุณบ้าไปแล้วหรือที่จะออกจากโรงพยาบาลตอนนี้ ฉันไม่ได้บ้า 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 เมื่อ 34 ปีที่แล้วฉันก็ไม่ได้บ้า เมื่อ 24 ปีที่แล้วฉันยิ่งไม่บ้าเลย วันนี้ ฉันก็ไม่ได้บ้าเหมือนกัน ลูกสาวของคุณโตแล้ว อย่ากังวลมากเกินไป ลูกสาวของพ่อถูกตี พ่อจะไม่เป็นห่วงได้ยังไง ใจเย็นๆ ตอนนี้คุณยังออกจากโรงพยาบาลไม่ได้ มิฉะนั้นคุณอาจจะเมื่อไหร่ก็ได้ มันก็แค่ความตายไม่ใช่หรือ นี่ ลูกสาวของพ่อ ตอนนี้ถูกคนมากมายรังแก ลูกสาวของพ่อต้องการพ่อ พาพ่อไปหาลูกสาวของพ่อ พาพ่อไปหาลูกสาวของพ่อ ผมเห็นด้วย ที่จะถอดถอนเฉินเซินหนานออกจากคณะกรรมการบริหารเฉินเซินหนานเด็กก่ออาชญากรรมที่ไม่อาจให้อภัยได้การเก็บเธอไว้มีแนวโน้มที่จะลากกลุ่มบริษัทลงนรกผมเห็นด้วยผู้อำนวยการสูได้มอบหมายกลุ่มบริษัทให้คุณเป็นการที่สุดว่าคุณมีคุณค่าแต่ผมไม่เชื่อว่าผู้จัดการทั่วไปสูจะตัดสินคนผิดคุณต้องแสดงหลักฐานอย่างน้อยก็พิสูจน์ว่าคุณมีคุณธรรมและทัศนคติที่เหมาะสม ตอนนั้นพวกคุณต่างหากที่ทิ้งฉันไว้ในกองไฟ พ่อของฉันต่างหากที่รีบเข้าไป และช่วยฉันไว้ เขาให้ชีวิตที่สองแก่ฉัน นี่ คือทัศนคติของฉัน ลูกจ๋าทุกคนพยายามเกลี้ยกล่อมลูกนะทำไมลูกถึงยืนกล้าที่จะยอมรับขโมยเป็นพ่อ ลูก แม่รู้ว่า ลูกแค่สับสนไปชั่วขณะ แม่ให้อภัยลูก ฉันไม่ต้องการมัน แม่รักลูกนะ แม่รู้ว่าลูกถูกหลอก ไม่ต้องห่วง แม่จะทำให้เขาติดคุก แม่ต้องการให้เขาถูกยิง คุณพูดว่าอะไรนะ ทุกคนรู้ดี เขาเป็นนักโทษ เขาสมควรที่จะ ไอสารเลว เฉินเซินหนานคุณยิงโซคุณทิ้งกับทำร้ายแม่ผู้ให้กำเนิดของคุณสัตว์เดรัจฉานยิ่งกว่ามือหมาผมขอเสนอว่าประชากรให้เธอถูกขับไล่ออกจากคณะกรรมการบริหารทันทีและส่งมอบให้หน่วยงานกำกับดูแลเพื่อลงโทษอย่างรุนแรง มีคนกำลังบิดเบือนความจริง ทำไมฉันต้องอธิบายด้วย ลูกจะลืมตาดูความจริงเถอะถ้าคนไร้ประโยชน์คนนั้นบริสุทธิ์จริงทำไมเขาถึงปล่อยให้ลูกมาคนเดียวล่ะทำไมเขาไม่อยู่ที่นี่ เขาวางเพลิงโรงพยาบาล และขโมยแกไป ตอนนี้เขาไม่กล้ามาแล้ว เขาก็แค่รู้สึกผิด ทำไมเขาถึงไม่อยู่ที่นี่ในที่เกิดเหตุทำไมเขาถึงซ่อนตัวและไม่กล้าปรากฏตัวมีอะไรจะพูดอีกพวกเขา ผู้ที่เกี่ยวข้อง ตอนนี้คุณไปคุกเข่าขอขมา พ่อแม่ผู้ให้กำเนิดของคุณซะ คุกเขา คุกเขาคุกเขา พวกคุณไม่ได้รับอนุญาตให้รังแกลูกสาวของพ่อ พ่อ
ทำไมพ่อถึงมาอยู่ที่นี่ พ่ออดเป็นห่วงลูกสาวของพ่อไม่ได้ พ่อเลยมา มันไร้ประโยชน์หยุดเซแซนได้แล้วลูกสาวของฉันถูกแกขโมยไปเมื่อตอนนั้นฉันยังไม่ได้สื่อสารเรื่องกับแกเลยแกมาส่งตัวเองถึงหน้าบ้านฉันเลยนะวันนี้ฉันจะสู้กับแกให้ตายไปข้างหนึ่ง ฉันเตือนพวกคุณนะ ถ้าพวกคุณกล้าแต่ต้องพ่อของฉันไม่ปล่อยพวกคุณไว้แน่ ผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งสองฝ่ายโปรดอย่าเพิ่งตื่นเต้นใจเย็นๆก่อนพ่อบุญธรรมของผู้ที่เกี่ยวข้องในเมื่อคุณมาถึงฉากรายการของเราแล้ว คุณยินดีที่จะมาที่กลางเวทีของเราไหมครับ พวกเราไม่เต็มใจ ลูก พ่อเต็มใจ เชิญมาที่กลางเวทีครับพ่อบุญธรรมของผู้ที่เกี่ยวข้องขออนุญาตถามชื่อของคุณได้ไหมครับ ฉันชื่อ เฉินหงหมิง คุณเฉินหงหมิงพ่อแม่ผู้ให้กำเนิดของผู้ที่เกี่ยวข้องกล่าวว่า คุณซึ่งเป็นนักโทษ เมื่อ 24 ปีที่แล้วจงใจวางเพลิงและทำลายโรงพยาบาล เกี่ยวกับเรื่องนี้ คุณยอมรับหรือไม่ ฉันไม่ยอมรับ แกนั่นแหละที่วางเพลิงแกแค่อยากจะขโมยลูกสาวฉันไป คุณหมายความว่าขโมยอะไร วันรุ่งขึ้นหลังจากพ่อของฉันช่วยฉันไว้เขาก็ไปแจ้งความที่สถานีตำรวจทุกคนในหมู่บ้านรู้เรื่องนี้ดีถ้าพวกคุณไม่อยากจากฉันไปขนาดนั้นทำไมตอนนั้นพวกคุณไม่มาแสดงตัวว่าเป็นญาติกับฉันล่ะ นั่นก็เพราะว่า บางทีเป็นเพราะมีคนจงใจปล่อยข้อมูลเท็จหรือแม้แต่ปกปิดความจริง ดังนั้น ใช้การนั้นและทำเป็นเสแสร้งตามหาญาติให้ลูกสาวของฉันก็แค่เพื่อปัดความรับผิดชอบแกจงใจปกปิดเรื่องนี้อยากจะอ้างว่าลูกสาวของฉันเป็นลูกของแก ไร้สาระ มันไร้สาระ คุณไม่เชื่อพ่อบุญธรรมของคุณหรือให้พ่อบุญธรรมของคุณพูด พวกคุณรังแกฉัน ฉันจะอดทน แต่ถ้าพวกคุณรังแกสาวของพ่อ พ่อยังไม่ตาย ตอนนั้น ถ้าพวกคุณมีความเป็นมนุษย์อยู่บ้าง พ่อจะทำได้ยังไง ให้ลูกสาวของพ่อกับพ่อแม่แท้ๆของเธอ ต้องพลัดพรากจากกันสายเลือดเดียวกัน พวกคุณจะบอกว่าพ่ออ้างสิทธิ์ในตัวเธอได้ยังไง ใครจะพิสูจน์ได้ เชนโฮมิงผมมี3 คำถามสำหรับคุณตอบตามความจริง ถามมาเลย คุณพิการหรือไม่ใช้พ่อค้าไปข้างหนึ่งคุณเป็นโสดหรือไม่ ใช่ ครอบครัวของพ่อยากจน ตลอดหลายปีที่ผ่านมานี้คุณเคยคิดบ้างไหมว่า จะตามหาพ่อแม่ผู้ให้กำเนิดของฉันสักหน่อย ฉัน พ่อ ทุกคำพูดและการกระทำของคุณจะถูกตรวจสอบโปรดตอบตามความจริง คุณกำลังทำให้พ่อของฉันเข้าใจผิด พ่อของฉันคนเดียวเลี้ยงดูฉันมา มันยากลำบากมากอยู่แล้ว เขาจะทำได้อย่างไร นั่นไม่ใช่เหตุผล พ่อแม่ผู้ให้กำเนิดของคุณก็ลำบากมากเช่นกัน แต่พวกเขาก็ยังไม่ยอมแพ้ค้นหาคุณอย่างสิ้นหวัง ใช่แล้วเมื่อได้ค่ายไปพ่อแม่จะไม่มีวันเลิกลองการค้นหาคุณกำลังรู้สึกผิดและปกป้องพ่อบุญธรรมของคุณตอบคำถามของฉันคุณพิการและเพราะคุณยากจนคุณจึงไม่สามารถหาภรรยาได้ดังนั้นในชาตินี้คุณจะไม่มีทางมีลูกได้เลยถ้าอย่างนั้นมีความเป็นไปได้หรือไม่ว่าคุณกังวลว่าจะไม่มีใครดูแลคุณในวัยชราคุณจึงเล็งเป้าไปที่อุจลีและภรรยาของเขาและลูกแรกกับ2 คนของพวกเขาคุณจึงจงใจวางเพลิงและช่วยโอกาสจงชุลมุนขโมยเด็กคนหนึ่งไปเพื่อให้มีคนดูแลคุณในวัยชราใช่หรือไม่ ไม่ ถึงแม้ครอบครัวของพ่อจะยากจน พ่อก็ไม่มีวันทำเรื่องแบบนั้น ก็เพราะแกมันจนในหมู่บ้านตระกูลฉันของเราแกเป็นคนเดียวที่ยังโสดแกมันไร้ประโยชน์หามีไม่ได้ทุกคนจะไม่มีใครดูแลตอนแกเพราะฉะนั้น แกก็เลยขโมยลูกสาวฉันไป ฉันจะจับอาชญากรคนนี้ให้ได้ ปล่อยนะ สรุปแกขโมยลูกสาวฉันไป ฉันจะเอาตัวนักโทษของแกคนนี้ไป ความยากลำบากของท่านผู้เฒ่า พวกเราเหล่าครูบาอาจารย์ล้วนเป็นพยาน
พวกเขากลับหันมาโทษเขาเสียอย่างนั้น นักเรียนเฉินเซิ่งหนานความสำเร็จในวันนี้ แยกจากท่านผู้เฒ่าไม่ได้อย่างแน่นอนทว่าพ่อที่ยิ่งใหญ่เช่นนี้กลับถูกใส่ร้ายว่าเป็นนักโทษทุกคนในโลกออนไลน์กำลังสาปแช่งท่านผู้เฒ่าเห็นด้วยกับการที่เซิ่งหนานจะยอมรับพ่อแม่ผู้ให้กำเนิดของเธอเราจะยืนดูเฉยๆไม่ได้ถูกต้องฉันขอเสนอว่าเราไปที่ฉากรายการทันทีเพื่อช่วยเหลือพวกเขาใช่ไปกันเถอะ มีคนพักอาศัยหน้าบ้านโจจีฮีและบ้านของเขาถูกทำลายแม้ว่าโจจีฮีจะยากจนแต่เขาเป็นคนซื่อสัตย์เด็กสาวคนนั้นเขาดีกับพวกเราด้วยแม้ว่าเธอจะบอกว่าจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับพวกเราแต่เธอก็ยังทรูพวกเราสำเร็จพวกเราจะเป็นคนใจดำไม่ได้เปิดตันไปด้วยกันเถอะไปที่กองถ่ายรายการผู้ชี้แจงเรื่องราวพวกเขากำลังรังแกคนเพราะมีพวกมากไปกันเถอะรีบชาวบ้านทุกคนมาไปกัน เหตุการณ์เมื่อ 24 ปีที่แล้วได้รับการชี้แจงแล้วหรือยัง พวกเขาได้รับการชี้แจงแล้ว หวังโซ่ของหลักฐาน เสร็จสมบูรณ์ ดีโทรเรียกตำรวจเดี๋ยวนี้รีบไปที่ฉากรายการและให้ความจริงเปิดเผยสู่โลกในเมื่อเราไม่สามารถเกลี้ยกล่อมลูกสาวของคุณได้นั้นมาดูกันว่าเราจะเกลี้ยกล่อมพ่อบุญธรรมของเธอได้ไหม พ่อขับไปกันเถอะ ไม่เป็นไรนะลูก ฉันจะไม่เอาเรื่องแกอีกแล้วเอามันนี้ไปนี่คือค่าชดเชยที่ครอบครัวของเราให้แกได้โปรดเถอะนะคือลูกสาวของฉันมาให้ฉันพ่อที่น่าสงสารคนนี้ ฉันขอร้องแกคืนลูกสาวฉันให้พวกเราพ่อแม่ของเธอนี่ไหน พ่อไม่ต้องการเงิน อะไรนะแกคิดว่าเงินนี่มันน้อยไปเลย นี่คือทั้งหมดแล้วของเงินเก็บครอบครัวพวกเรา พ่อไม่เคยพูดเรื่องแบบนั้น พ่อแม่ของคุณได้นำเงินเก็บทั้งหมดออกมาแล้วและทิ้งกับพวกเขาลงคุณยังไม่เข้าใจอีกหรือ ตอนที่พวกคุณทิ้งฉันไปตอนนั้น พวกคุณก็ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับฉันแล้ว ในชีวิตนี้ฉันมีแค่ พ่อคนนี้คนเดียว พวกคุณ ไม่คู่ควร คุณก็ด้วยหรือพูดปกป้องชายชราคนนั้นด้วยหรือ ใช่ชาวบ้านทนไม่ไหวแล้ว เดินเข้ามา เดินเข้ามาเละทำไป หลีกทางไป เละทำไปตกลงเราจะไปถึงในอีก5 นาทีเร็วเข้า ทำให้การยอมรับว่าฉันวางแผนการฆ่าด้วยไฟถึงลั่นใหญ่อย่างเต็มที่ เช่นเซินนั้นคุณยังคงเป็นประธานกลุ่มบริษัทอันฟ้าถ้าคุณก่อให้เกิดความเสียหายเพิ่มเติมแก่กลุ่มบริษัทคุณจะต้องรับผิดชอบทั้งหมด ฉันจะย้ำอีกครั้งเป็นครั้งสุดท้ายว่า พ่อของฉันไม่ใช่นักโทษ ไฟไหม้ครั้งนั้น ไม่ได้เกิดจากเขาอย่างแน่นอน แก เราได้รับวิดีโอที่ส่งเข้ามาจากทั่วอินเทอร์เน็ต และคัดเลือก2 อันดับแรก จากยอดไลค์เพื่อเปิดให้ทุกคนที่นี่ได้ชม โปรดมองไปที่จอใหญ่ นี่คือรังกาวของนักโทษกำจัดภัยให้ประชาชนไอ้สัตว์เลวที่นักโทษเล่นมาพ่นไฟให้เร่ร่อนข้างถนนทุกมันลงโทษนักโทษนะแต่สิลูกสาวตันอยู่ลงโทษนักโทษนะแต่สิลูกสาวตันอยู่ ไอสัตว์เดรัจฉานพ่อแม่ของคุณให้กำเนิดคุณมา และมอบชีวิตให้คุณจะมีความเมตตาใดยิ่งใหญ่กว่านี้อีกหรืออกตัญญูจริงๆระวังนะออกไปข้างนอกอาจถูกรถชนตายได้กลุ่มอันฟ้าวันนี้ต้องไล่ไอสารแล้วคนนี้ออก หลังจากได้ดูวิดีโอเหล่านี้แล้ว คุณมีความคิดเห็นอย่างไรบ้าง น่าเบื่อมาก คุณกันอยู่ยาวแล้วคุณไม่เหมาะสมอีกต่อไปที่จะอยู่ในบริษัทอันฟ้า ทีมงานรายการของเราได้ทำการสำรวจความคิดเห็นออนไลน์ณตอนนี้ มีผู้เข้าร่วมแล้ว5 ล้านคน ผู้ที่สนับสนุนให้คุณยอมรับพ่อแม่ผู้ให้กำเนิดมีจำนวนสูงถึง 97% บุญคุณการให้กำเนิดนั้นยิ่งใหญ่กว่าฟ้านี่คือสิ่งที่ประชาชนต้องการ คุณจำเป็นต้องยอมรับพวกเขา ในเมื่อคุณไม่ยอมรับบุญคุณการให้กำเนิดนี้กลุ่มบริษัทจะทำตามความเห็นของสาธารณชนและขอประกาศว่า ฉันเฉินเซิ่งหนานในชีวิตนี้ทุกสิ่งที่ฉันท
ไม่เคยละอายต่อมโนธรรมของฉันเลย บุญคุณการเลี้ยงดูยิ่งใหญ่กว่าบุญคุณการให้กำเนิด ถ้าให้กำเนิดแต่ไม่เลี้ยงดู นิ้วที่ขาดก็สามารถชดใช้ได้ ลูก พ่อจะชดใช้ให้ลูกเอง พ่อ ปล่อยนะ หนู หยุดนะ พิธีกรนี้คุณจะฉากเองหรือเปล่า ฉันไม่รู้ ฉันไม่ได้จัดฉากเอง เกิดอุบัติเหตุเรียวเขาตัดเข้าโฆษณา ไม่ครับผู้กำกับ ตำรวจเพิ่งโทรมาบอกว่า พวกเขากำลังจะจับกุม2 คนที่เป็นฆาตกรและผู้ลอบวางเพลิงในที่เกิดเหตุ ไม่ใช่คนเดียวแต่2 คนเลยเหรอจบแล้ว แกจะมาคู่ใคร ถ้าแกแน่จริงก็ตัดเลยสิ สิ่งที่ฉันติดค้างพวกคุณ ฉันจะชดใช้คืนให้ทั้งหมดเดี๋ยวนี้ หนู ได้โปรดอย่าทำอะไรโง่ต่อ หนูทำไมหนูถึงได้โง่ขนาดนี้ เพื่อไอสัตว์เดรัจฉาน2 ตัวนั้น หนูจะตัดมือตัวเองเลยหรือ มันคุ้มค่ากันไหม คุณหนูถึงแม้คุณจะทำแบบนี้เพื่อชื่อเสียงของพ่อคุณก็ไม่ควรทำเรื่องโง่ๆแบบนี้ พวกคุณเป็นใครกัน ใครให้พวกคุณเข้ามา พวกเราเป็นชาวบ้านจากหมู่บ้านตระกูลเฉินพวกเรามาที่นี่เพื่อเป็นพยานให้พ่อลูกคู่นี้ใช้พวกเรามาเป็นพยานให้พวกเขาความผิดของคน2 คนนี้ถูกตัดสินแล้ว พวกคุณชาวบ้านได้ระเบียบพวกนี้มีอะไรจะมาเป็นพยานพวกคนด้วยก็มีเรื่องซับซ้อนของพวกคุณพวกชาวบ้านธรรมดาอย่างเราไม่เข้าใจหรอกแต่ตั้งแต่เด็กสาวคนนี้กลับมาที่ประเทศเธอก็เริ่มสร้างเรื่องให้พวกเราและซ่อมแซมสะพานกับถนนเด็กสาวที่ดีขนาดนี้ไม่ใช่คนเลวอย่างที่คุณกล่าวหาแน่นอนเจตจำนงของประชาชนชัดเจนพวกคุณทุกคนยังพยายามจะแก้ต่างให้คน2 คนนี้อีกหรือหมู่บ้านตระกูลเฉินลายเซ็นจากชาวบ้าน511 ครัวเรือนเพื่อเป็นพยานให้เฉินฮงมิงและลูกสาวของเขาไม่ต้องกลัวนะลูกเพื่อนชาวบ้านจะอยู่เคียงข้างคุณเสมอ และพวกเราคือครูโรงเรียนมัธยมจากเมืองซินซือเซิ่งหนานเป็นนักเรียนของเรา และพ่อของเธอ เป็นหนึ่งในบุคคล ที่พวกเราชื่นชมมากที่สุดในชีวิต คนที่น่าชื่นชมที่สุดอะไรกันคุณกำลังพูดปกป้องพ่อที่ชั่วร้ายคุณนี้เหรอพวกคุณไม่สมควรเป็นคู่เลย นี่คือ ตั๋วสัญญาใช้เงินที่พ่อของเธอกู้ยืมมา ตลอด3 ปีที่เฉินเซิ่งหนานเรียนมัธยมปลาย มีทั้งหมด53 ฉบับ เงินทุกบาททุกสตางค์ในนั้น เป็นค่าเล่าเรียนของลูกสาวเขา และค่าหนังสือเรียน และนี่คือ จดหมายขอบคุณที่เขียนขึ้น โดยเด็กยากไร้เหล่านั้น ที่เรียนจบแล้ว เขียน พวกเรานำมาเพียงส่วนน้อยเท่านั้น จดหมายทุกฉบับ เต็มไปด้วยความหวังและความกตัญญูของเด็กๆพ่อลูกคู่นี้จะ เป็นไปได้อย่างไรที่จะเป็นคนบาปอย่างที่คุณพูดถึง และพวกเขาจะเป็นพวกอกตัญญูสารเลวอย่างที่คุณกล่าวอ้างได้อย่างไร ถูกต้องพวกแกจะทำอะไร พวกแกบ้าไปแล้วเหรอทำไมถึงช่วยนักโทษคนนี้ ดีแกไอ้คนอกตัญญูแกไม่ได้พูดเหรอบุญคุณที่ให้กำเนิดจะใช้การตัดนิ้วชดใช้ได้เหรอตัดเลย คุณถึงกับทำให้ลูกสาวแท้ๆของตัวเอง ตัดนิ้วตัวเองเลยหรือพวกคุณไม่สมควรเป็นพ่อแม่ พวกมันเป็นสัตว์เดรัจฉานนั่นเป็นความตั้งใจของนางเอง พอได้แล้ว พ่อ อย่าบังคับลูกสาวของพ่ออีกเลย พวกคุณไม่ต้องการการชดใช้เหรอพวกคุณไม่ต้องการตัดมือข้างหนึ่งเหรอพวกคุณตัดมือพ่อทั้ง2 ข้างเลยก็ได้ ตัดให้หมดเลย พอไหม หยุดเล่นบทอยู่ได้แล้วตอนนั้นแกนั่นแหละที่ขโมยลูกสาวของฉันไปคุณเป็นคนวางเพลิงโรงพยาบาล เหตุการณ์เมื่อ24 ปีที่แล้วได้รับการชี้แจงแล้ว พวกคุณคือคนที่วางเพลิงคุณใส่ร้ายฉัน ความยุติธรรมอยู่เหนือหัว3 ศอก หลังจากผ่านไปหลายปี พวกคุณคิดว่าสิ่งที่พวกคุณทำจะซ่อนจากทุกคนได้หรือ เมื่อ24 ปีที่แล้วคุณให้กำเนิดฝาแฝดชายหญิงคู่หนึ่งในวันนั้นเกิดไฟไหม้ครั้งใหญ่ในห้องคลอดคุณทิ้งทารกเพศหญิงและหนีไปพร้อมกับทารกเพศชายตอนนั้นคุณใช้บัตรประชาชนปลอมเพื่อลงทะเบียนเป็นเวลาหลายปีคุณไม่เคยถูกพบในเมื่อพวกคุณเป็นพ่อแม่ผู้ให้กำเนิดของประธานถ้าอย่างนั้นคนที่วางเพลิงแล้วหนีไปในตอนนั้นก็คือพวกคุณก่อเหตุวางเพลิง ทอดทิ้ง และฆาตกรรมโดยเจตนา พวกคุณได้ก่ออาชญากรรมที่ไม่อาจให้อภัยได้ อะไรนะ พวกเราไม่ได้ตั้งใจ ตอนนั้นสถานการณ์มันเร่งด่วน เป็นเพราะพวกเราไม่มีเวลา ไม่มีเวลาเลยคุณพาลูกชายหนีไปได้
แต่คุณทิ้งลูกสาวเหรอ พวกคุณลำเอียงรักลูกชายมากกว่าลูกสาวจริงๆหรือช่วยลูกชายแต่ไม่ช่วยลูกสาวหรือจงใจไม่ช่วยเธอ อย่าทำให้เรื่องยุ่งยากสำหรับคู่สามีภรรยาที่น่าสงสารคู่นี้อีกเลยไฟไหม้ครั้งนั้น ไม่ได้มีแค่เปลวไฟเท่านั้นแต่ยังมีควันหนาทึบด้วย แม้แต่คนปกติภายใต้สถานการณ์เช่นนั้นก็ยังไม่สามารถบอกทิศทางได้เลยนับภาษาอะไรกับการช่วยชีวิตใครบางคน พูดได้ดีคนปกติทำไม่ได้หรอแต่ฉันหงมิงทำได้ผมทำคุณถ้าฉันหงมิงจงใจวางเพลิงเพื่อขโมยเด็กแล้วทำไมเขาถึงสิ้นชีวิตวิ่งเข้าไปในอาคารที่กำลังไหม้ พวกคุณสองคนที่พูดถึงแต่ความเมตตาและศีลธรรมอยู่เสมอในฐานะพ่อแม่ผู้ให้กำเนิดจะทำแบบนั้นได้หรือ คุณทำได้รับผลประโยชน์จากเขาจึงได้พูดแทนเขา สิ่งที่แกพูดมาพวกเราไม่ยอมรับเลย แกไม่ได้บอกเลยว่าเขารีบเข้าไปในกองไฟเพื่อช่วยคนพูดไปก็เท่านั้นแหละถ้าแกเก่งนักก็เอาหลักฐานมาให้ดูสิ คุณไม่ต้องการหลักฐานหรือนี่แหละคือหลักฐาน พ่อ ไม่แปลกใจเลยพ่อถึงใส่แต่เสื้อแขนยาวมาตลอดพ่อยังบอกว่าพ่อกลัวความหนาวทำไมพ่อถึงบาดเจ็บสาหัสขนาดนี้แล้วพ่อก็ไม่บอกฉัน พ่อไม่อยากที่จะสร้างภาระทางจิตใจให้ลูก ฉันขอโทษลูกสาวคนนี้ไม่รู้จริงๆฉันขอโทษ ดูเหมือนว่าเราเข้าใจผิดไปพอที่ยอดเยี่ยมคุณไม่ต้องการหลักฐานหรือนี่แหละคือหลักฐาน พวกคุณทำร้ายพ่อของฉันทำให้เขาต้องทนทุกข์ทรมานมาหลายปีฉันจะไม่มีวันให้อภัยคุณตอนนี้คุณยอมรับผิดหรือไม่ ฉันไม่ได้ผิดฉันจะรับสารภาพความผิดอะไรฉันแค่เปลือยสูบบุหรี่ฉันไม่ได้ตั้งใจ ในที่สุดคุณก็ยอมรับว่าไฟไหม้เมื่อ24 ปีที่แล้วเป็นฝีมือของคุณ ฉันพูดอย่างนั้นเหรอฉันพูดอะไรฉันไม่ได้พูดอะไรเลย นี่คือการถ่ายทอดสดทั่วประเทศในตอนนี้แกล้งทำเป็นไม่รู้เรื่องก็ไร้ประโยชน์นี่ก็ยังคงเป็นการแบล็กเมย์ทางศีลธรรมของคุณประธานหญิงของเรากลอุบายที่วางแผนไว้ล่วงหน้า ไม่ฉันแค่เปลือย แกเป็นเลือดเนื้อเชื่อไขของพวกเราแกจะไปช่วยคุณนอกมาจัดการพ่อแม่ของแกเองได้ยังไงแกจะต้องถูกฟ้าผ่าตาย ด้วยเหตุผลด้วยตันการด้วยกฎหมายประธานสามารถปฏิเสธได้ตอนนี้พวกคุณทำที่กฎหมายแล้วพวกคุณนี้มาได้24 ปีแล้ววันนี้พวกคุณจะยอมรับความผิดหรือไม่พวกคุณสมคบคิดกันหมดพวกคุณทั้งหมดกำลังรังแกเราสองคนฉันจะไม่ยอมรับมันอีกแล้วลูกสาวคุณนี้ฉันไม่ต้องการเธออีกแล้วฉันพวกคุณทุกคนเอาละพอใจหรือยัง ไอ้คนอกตัญญูฉันจะบอกแกนะถึงตอนนี้แกอยากจะยอมรับฉันก็ไม่ยอมรับฉันจะทำให้แกหมดทุกอย่างและอับอายขายหน้าคุณไม่ได้ต้องการแค่ผลประโยชน์บางอย่างหรอกหรือ บอกราคาของคุณมา คุณพูดอย่างนั้นคุณเกิดมาได้รับชีวิตฉันคุณให้เงินฉัน50 ล้านสามีมูลค่าสุทธิของเธออย่างน้อยก็หลายแสนล้านพวกเราขอแค่50 ล้านน้อยเกินไปถูกต้องคุณให้เงินฉัน500 ล้าน500 ล้านนับจากนี้ไปเราจะไม่รบกวนคุณอีกการเปลี่ยนสีหน้าของแกรวดเร็วจริงๆความรู้คือเป้าหมายที่แท้จริงของพวกเขาพวกเราทุกคนถูกพวกเขาหลอกเอาละ500 ล้านฉันจะให้คุณนี่คือเช็ค500 ล้านสามารถไปที่ธนาคารใดก็ได้ทั่วประเทศเพื่อแลกเปลี่ยน500 ล้านจริงๆเด็กสาวคุณปล่อยพวกเขาไปง่ายเกินไปลูกคุณพอใจแล้วหรือยังฉันมีคำขออีกอย่างระยะประธานให้เงินพวกคุณไปแล้ว500 ล้าน
แล้วพวกคุณยังกล้าเรียกร้องอีกหรือทำไมฉันจะไม่กล้าขอฉันกล้าขอนี่คือสิ่งที่ฉันสมควรได้รับทั้งหมดลูกชายฉันถูกคุณทำไว้คุณออกหนังสือบันทึกความเข้าใจและทางคดีแล้วเราก็จะว่าให้กัน อูเตอร์ชะทำผิดกฎหมาย เขาได้รับผลกรรมที่สมควรแล้ว ไม่ได้ แกต้องปล่อยลูกชายฉัน ไม่อย่างนั้น ฉันจะตามหลอกหลอนแกไปตลอดชีวิต แกกับไอ้คนพิการคนนี้ จะไม่มีวันสงบสุข ในเมื่อพวกคุณสองคนอยากเจอหน้าลูกชายมากขนาดนี้ งั้นฉันจะส่งพวกคุณไป เพื่อไปรวมญาติกันทั้งครอบครัว คุณพูดว่าอะไรนะคุณหมายความว่ายังไงเซนทรีไลน์ที่เกิดเหตุวางเพลิงเมื่อ24 ปีที่แล้วลายนิ้วมือที่เก็บได้ตรงกับของคุณและมีพยานในที่เกิดเหตุด้วยหลักฐานชัดเจนแล้วพวกเจ้าสองคนถูกสงสัยว่าฆาตกรรมวางเพลิงและกันโชคทรัพย์หลายทล้านและถูกจับกุมนำตัวไปในแบบนี้ปล่อยฉันนะลูกสาว ปล่อยฉันนะลูกสาวค่ะ แกปล่อยฉันนะ ให้โอกาสพออีกครั้งไว้ชีวิตเราด้วย ท่านประธาน ที่แท้ก็เป็นคุณนี่เองที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ สร้างกระแสสังคมและโหมกระพือไฟ ทั้งหมดก็เพื่อกดราคาหุ้นของกลุ่มบริษัทให้ตกต่ำลง และปั่นป่วนตลาด ฉัน พาตัวเขาไป ส่งตัวพวกเขาให้หน่วยงานกำกับดูแล เพื่อสอบสวนและดำเนินการต่อไป ท่านประธานหญิงขอบคุณที่กำจัดมะเร็งร้ายของผมออกไปท่านคือผู้นำที่มีความสามารถมากที่สุดเท่าที่ฉันเคยพบท่านผู้ทรงเกียรติสำหรับความเข้าใจผิดที่เรามีต่อท่านก่อนหน้านี้พวกเราขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งท่านคือพ่อที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกใบนี้พวกเราขอคารวะท่าน ดีแล้วที่ความเข้าใจผิดคลี่คลาย คลี่คลายแล้วก็ดี ท่านประธาน ตอนนี้จำนวนผู้ชมของการถ่ายทอดสดถึง 5 ล้านคนแล้ว และทางออนไลน์ได้มีการเปิดโหวตรอบใหม่ นี่แหละคือสิ่งที่เรียกว่าเจตจำนงของประชาชน ตอนนี้ทั่วทั้งเครือข่ายกำลังรับชมการถ่ายทอดสดนี้จำนวนผู้เข้าร่วมโหวตเกิน 10 ล้านคนแล้ว ผู้ที่สนับสนุนท่านเฉินหงหมิงของทั่วทั้งเครือข่ายมีถึง 99% ส่วนผู้ที่สนับสนุนอูจือลี่และภรรยาของเขา ท่านอาจารย์ทุกท่านพี่น้องชาวบ้านทุกท่าน ขอบคุณ ความเมตตาของท่าน เฉินเซิ่งหนานผู้นี้จะจดจำไว้ในใจตลอดชีวิตนี้ ขอบคุณ ขอบคุณพวกคุณทุกคน โปรดลุกขึ้นเร็วเข้า สิ่งที่เราทำและความยากลำบากที่เราอดทนมา เทียบไม่ได้เลยกับความทุ่มเท ตลอดเวลา 24 ปีที่ผ่านมาที่พ่อของแกมีให้แก พ่อของฉัน พ่อได้ลิ้มรสความขมขื่นทั้งหมดในโลกนี้ พ่อทุ่มเททุกสิ่งเพื่อเลี้ยงดูฉัน ผู้ให้กำเนิดและเลี้ยงดูเรา เราสามารถตอบแทนด้วยชีวิต ผู้ให้กำเนิดแต่ไม่ได้เลี้ยงดูเรา เราสามารถตอบแทนด้วยการตัดนิ้ว ผู้ที่ไม่ได้ให้กำเนิดหรือเลี้ยงดูเรา ฉันจะตอบแทนได้อย่างไร พ่อคะ ลูกสาวของพ่อกราบพ่อค่ะ ลูก พ่อคะ ท่านผู้เฒ่าเฉิน พ่อมีลูกสาวอย่างลูก ในชีวิตนี้ ก็คุ้มค่าแล้ว ท่านผู้เฒ่า พ่อคะ